สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับก็มาพบปะกันนะครับเฉพาะกรณีสำคัญนะครับก็นานๆทีจะได้ไลฟ์นะช่วงนี้ก็ติดไลฟ์ซะแล้วนะครับก็รู้สึกได้อารมณ์ไปอีกแบบเนาะได้ฟีลลิ่งผู้รับชมคอมเมนต์เนาะก็จะได้มีอะไรก็สอบถามกันในนี้เลยนะครับเพราะว่าบางทีสอบถามทางคอมเมนต์อะไรแบบนี้เนาะมันก็จะต้องพิมพ์อะไรแบบนี้นะครับ EP นี้นะครับก็อยู่กับแบบนะ EP นี้นะครับก็อยู่กับเมนบอร์ดแล็ปท็อปนะครับ Legion Y520 นะครับตัวนี้คือเมนบอร์ดช็อตนะครับแต่ว่ามันช็อตย่านไฟ19แต่ว่ามันมีจุดที่ในเรื่องของการ์ดจอนะครับซึ่งโอห์มต่ำมากนะครับเราไม่รู้ว่ามันช็อตไปทางการ์ดจอด้วยไหมนะครับมันจะมีหลักเกณฑ์อะไรในการวัดนะครับเราจะต้องวัดค่าความต้านทานแล้วก็บวกลบค่าความ เราจะต้องบวกลบค่าความต้านทานในใจได้นะครับแล้วเราจะต้องรู้ความหมายของค่าความต้านทานนะครับในระบบนะครับว่าที่เขาช็อตไปไหนนะแล้วเราจะต้องวัดเทียบเป็นนะครับก็ตัวนี้ก็มีร่องรอยนะครับในเรื่องของความร้อนนะครับขึ้นทางโซนนี้นะครับตรงนี้คือไฟเลี้ยงการ์ดจอนะครับตัวนี้นะ NVIDIA นะครับเราไม่รู้ว่าการ์ดจอช็อตด้วยหรือเปล่าเส้นทางไฟเนี่ยเวลาเราเห็นอยู่ในวงจรเนี่ยอันเนี้ยนะครับมันก็คือได้มาจากคอยนะครับเวลาที่คอยสวิตช์มาเนี่ยจะถูกฟิลเตอร์ด้วย C พวกนี้ก็เก็บประจุได้นะครับเนี่ยพวกนี้เขาขนานกันเนี่ยไฟเนี่ยจะเรียบกริบเลยนะครับจนวิ่งเข้าชิป NVIDIA นะครับจนวิ่งเข้าชิป NVIDIA นะครับไฟ1โวลต์นะครับหรือ 0.9 หรือ 1.2 โวลต์นะครับโดยประมาณเนี่ยก็จะวิ่งเข้าไมโครชิปนะครับแล้วก็กระจายให้ทุกเซกเตอร์นะครับในไมโครชิปเหล่านี้ไฟ1โวลต์เนี่ยกระแสสูงนะ5 แอมป์ได้ไหมถ้าเราเล่นการ์ดจอเราเล่นเกมหนักก็ไม่แน่5 แอมป์นี่โมตู้นะครับแต่ว่าการบริโภคพลังงานเนี่ยเขาจะแปรผันนะครับเล่นเกมมากนะครับมันก็จะกินพลังงานมากใช้ 3D ทำงานกราฟิกนะประเภทงานกราฟิกที่มีความคมชัดสูงนะครับเขาก็จะกินพลังงานมากนะครับพอดีถ้าเราใช้สโคปเนี่ยมันจะมองเห็นวงจรได้เล็กนะฮะวงจรได้เล็กแต่ว่าเราจะไม่เห็นว่าวงจรโดยรวมเนี่ยมันยังไงนะผมอาจจะสวิตช์นะครับผมอาจจะสวิตช์ไปที่ VGA นะครับเวลาที่เราเช็คช็อตในระบบเนี่ยนะครับเราจะต้องรู้ว่าที่ชาร์จเนี่ยเขาเข้าทางไหนนะตรงไหนเป็นบวกตรงไหนเป็นลบนะครับเราจะรู้ได้ไงว่าขั้วไหนเป็นขั้วลบคราวนี้สวัสดีครับ Oppo A37 โอ้โหอยู่กันยาวเลยนะชื่อนี้ เนี่ยนี่ของผมเนี่ย Oppo A38 นี่ยังอยู่เคสชมพูด้วยตัวนี้ของภรรยาเนี่ยยังอยู่นะยังใช้ดีตัวนี้ได้หลายงานแล้วแต่ว่าแอปธนาคารลงไม่ได้แล้วนะตัวนี้ผมเผลอถอนไปแป๊บเดียวเนี่ยลงไม่ได้เลยโอ้โหกะว่าจะใช้ค่ายสีม่วงแหละเผลอถอนไปนิดเดียวติดตั้งไม่ได้แล้วแต่ถ้าเราไม่ถอนเนี่ยเขายังยอมให้ใช้นะค่ายสีม่วงนะแต่ว่าถ้าเป็นค่ายเขียวเนี่ยไม่ยอมเลยนะค่ายเขียวไม่ยอมเลยนะค่ายม่วงยังไม่อัปเดตเนี่ยเขายังยอมให้ใช้นะแอปนะแต่ว่าบางค่ายเนี่ยค่ายเขียวเนี่ยเขาไม่ยอมเลยนะก็
ว่าไปตามกฎนะเราจะใช้จนกว่าเขาจะใช้งานไม่ได้นะครับ เราต้องใช้ให้สุดๆไปเลยนะครับประหยัดได้ก็ประหยัดนะยุคนี้นะสมาร์ทโฟนก็ช่างเดี๋ยวนี้ก็ซ่อมได้นะครับช่างซ่อมก็เก่งนะครับหลายร้านก็เก่งมากนะครับซ่อมโน้ตบุ๊กก็เก่งขึ้นนะครับผมเองก็พยายามพัฒนาตัวเองขึ้นตลอดนะครับก็พยายามซ่อมได้ส่วนมากจะซ่อมได้นะครับมา10เครื่องเนี่ยก็อาจจะซ่อมได้สักประมาณ8นะครับก็ถือว่ายังอยู่ในเกรด4นะก็ถือว่าพอได้นะครับเราจะรู้ได้ไงว่าขั้วชาร์จเป็นขั้วไหนนะครับเราจะต้องจดเอามาตั้งแต่ตอนที่เราแกะเครื่องนะครับสายแดงก็คือเป็นบวกสายดำเป็นลบนะครับแต่บางทีหลังจากที่เราแกะออกมานะครับเราก็จะลืมแล้วเราก็ต้องวัดกระทบยอดนิดนึงนะครับกราวเราก็จับที่ตรงนี้เนี่ยแผ่นตรงนี้เป็นกราวนะครับแผ่นพวกนี้เป็นกราวนะกราววัดกระทบยอดวัดหานิดนึงนะครับด้านไหนเป็นขั้วลบนะวัดนิดนึงนะครับไม่ใช่อันนี้เป็นลบนะอันนี้เป็นลบนะครับด้านนี้นะลบเราก็จดเอาไว้นะครับด้านไหนเป็นลบเราก็จดเอาไว้นะด้านลบนะบางทีเราต้องใช้ปากกาเมจิกเนี่ยนะขีดไว้ตรงนี้ขีดไว้อันนี้เป็นลบนะเนี่ยลบขูดไว้นิดนึงเนี่ยบวกลบนี่ด้านนี้เป็นบวกเนี่ยบวกเวลาเข้าไปเนี่ยมันก็จะมุดลงนะครับแต่ถ้าเราแม่นวงจรแล็ปท็อปนะครับแล็ปท็อปเนี่ยยูทูบเบอร์บางท่านเนี่ยก็จะมีไดอะแกรมเนาะบางท่านจะทำสวยเลยนะอย่างเช่นยูทูบเบอร์น้องใหม่เนี่ยนะก็ช่างกระชอน ท่านได้ทำมานานแล้วนะไอตัวแผนผังนะลองติดต่อท่านดูนะแต่ของผมเนี่ยแผนผังแล็ปท็อปผมยังไม่ได้ทำนะครับผมจะทำเฉพาะแผนผังชุดไฟ3โวลต์นะครับแต่ไฟโดยรวมเนี่ยผมยังไม่ได้ร่างนะครับยังไม่ค่อยมีเวลานะครับตอนนี้ก็ทำพวกเน้นพวกสวิตชิ่งอะไรนะที่เป็นไฮพาวเวอร์นะครับแล็ปท็อปเนี่ยมันมีFC ไม่ใช่แล็ปท็อปมียูทูบเบอร์หลายท่านทำออกมาแล้วก็บางท่านก็เป็นอาจารย์เปิดคอร์สด้วยผมก็เลยไม่อยากจะทำซ้ำเพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่หาได้แล้วก็ในแล็ปท็อปเนี่ยมันจะมี Data Sheet นะครับในเว็บ Aliceler นะไปค้นดูนะครับก็พอได้ศึกษานะฮะแล้วก็มาดูประกอบคลิปของผมนะครับก็จะมีความเข้าใจมากขึ้นนะครับผมยังไม่ได้ทำนะเดี๋ยววันหลังจะทำออกมาประกอบนะครับอันนี้เป็นไฟบวกนะไฟบวกเวลาเข้ามาเนี่ยมันก็จะมุดลงนะครับจะมุดลงไปเนี่ยหลักการของเวลาที่มันจะเข้าเครื่องเนี่ยมันจะต้องมีมอสเฟตเสมอเลยเนี่ยมอสเฟตตัวนี้วางอยู่ใกล้ๆเนี่ยแล้วก็วัดกระทบกันเลยวัดกระทบแบบนี้เลยนะว่าใช่หรือเปล่านะใช่หรือเปล่าอันนี้เป็นไฟบวกนะมันวิ่งมาถึงนี้หรือเปล่าวิ่งมาถึงเนี่ยวิ่งมาถึงนะบวกเข้ามาเนี่ยมาอยู่ที่ N channel แล้ว N channel เนี่ยอันนี้เป็นขาเดนนะ N channel เนี่ยแบบนี้คือ DFN นะครับ DFN นะ DFN เนี่ยขาหนึ่งเนี่ยจะเป็นขาซ้อนนะ1 2 3นะครับขาเกตเป็นขา4นะจำเอาไว้เลยจำไม่ได้ก็จดนะจดไม่ได้ก็ท่องไม่ได้จดไม่ได้แก้ปัญหาหน้างาน นะท่องไม่ได้กดไม่ได้แก้ปัญหาหน้างานนะไฟมารอนะครับมอสเฟตตัวนี้ถ้ายังไม่เปิดไฟจะไม่เข้าเครื่องนะมอสเฟต Q1 เอาไว้ทำอะไรมอสเฟต Q1 เอาไว้เซฟตี้นะเซฟตี้คืออะไรเซฟตี้ก็คือถ้าเกิดในระบบเนี่ยเราเนี้ยพวกเนี้ยเนี่ยเขาช็อตหรือกินกระแสสูงหรือ MCU ตรวจว่ากินกระแสเกินพิกัดนะครับเขาก็จะมาหยุดการจ่ายไฟนะหยุดการจ่ายไฟที่มอสเฟตตัวนี้นะเวลาจะหยุดการจ่ายไฟมอสเฟต N channel ง่ายนิดเดียวนะก็หยุดไบอัสนะหยุดไบอัสด้วยไฟบวกนะหยุดไบอัสมอสเฟต N channel เนี่ยจะต้องถูกไบอัสด้วยการเพิ่มไฟนะก็เหมือนกับNPN เลยนะต้องเพิ่มไฟเข้ามานะเวลาเพิ่มไฟเข้ามาเนี่ยเราสามารถเพิ่มได้1โวลต์ตั้งแต่1โวลต์หรือตั้งแต่ 0.6 นะ
มันก็จะดึงไฟตรงนี้ลงไปนะมากน้อยตามสเปคของ MOSFET แต่เงื่อนไขเนี่ยมันจะมีก็คือว่าถ้าเราไบอัสด้วยแรงดันน้อยๆเนี่ยถ้าเราพยายามจะให้มันจ่ายกระแสสูงเนี่ยมันก็จะร้อนได้นะครับ MOSFET N channel เนี่ยเวลาที่เขาเอาไปใช้งานเนี่ยถ้าเขานิยมใช้เป็นวาล์วไฟนะเขาจะนิยมเปิดสุดนะเปิดสุดแต่ถามว่าถ้าเราไม่เปิดสุดได้ไหมได้แล้วก็ระบายความร้อนให้เขาหน่อยก็ทำได้จะต้องไปทดลองแต่ตัวเนี้ยเราเอาไปสวิตช์นะฮะมันก็จะมีจังหวะปิดเปิดมากน้อยนะครับปล่อยให้เขาได้หายใจนิดนึงเขาก็จะไม่ร้อนนะครับแต่ถ้านิยมใช้เป็นวาล์วไฟหลักเนี่ยจะนิยมเปิดสุดนะเปิดสุดด้วยแรงดันที่สูงกว่าแรงดันที่มารอนะเขาจะไม่ร้อนนะเปิดสุดเลยนะเป็นไฮ always high นะเป็น always high 25 โวลต์เข้ามาปั๊บเนี่ยไฟ19หรือ20 โวลต์ก็จะวิ่งข้ามแต่ในบางวงจรเนี่ยทฤษฎีเนี้ยเขาก็จะไม่ได้ไบอัสด้วยดันสุดนะบางวงจรก็จะเป็นการดันแบบสวิตช์ดันแบบสวิตช์ก็คือปิดเปิดสมมุติว่าไฟมารอ20 โวลต์ปิดเปิดด้วยขาเกจ4 โวลต์ก็จะเป็นการสวิตช์ด้วยกระแสหรือแรงดัน4 โวลต์ลงไปนะพร้อมด้วยกระแสประมาณหนึ่งนะไปเหนี่ยวนำก็จะเกิดค่าเหนี่ยวนำขึ้นอะไรต่างๆนะพวกนี้มันเป็นทฤษฎีที่ยืดหยุ่นนะครับไม่ได้สติ๊กตายตัวว่าจะถูกห้ามว่าไบอัสด้วยไฟที่2 โวลต์ 3 โวลต์เนี่ยก็ไม่ได้ห้ามเขาก็ไม่ได้ห้ามมันขึ้นอยู่กับคนออกแบบนะแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นการสวิตช์เนี่ยเวลาเขาสวิตช์เขาจะสวิตช์ด้วย4 โวลต์ 5 โวลต์นะครับมันก็ได้พลังงานแล้วนะเต็มที่เต็มกำลังนะมันขึ้นอยู่กับวงจรนะอย่าไปสติ๊กนะเพราะฉะนั้นเวลาเราศึกษาเนี่ยให้ยืดหยุ่นเข้าไว้นะเวลาเราไปเจอวงจรอะไรแปลกๆเนี่ยเราจะได้เดาได้นะครับพวกนี้จะไม่มีสูตรเลยนะแต่มันจะมีสูตรการผลิตนะแต่สูตรที่เราพูดกันเนี่ยมันพูดไม่หมดนะมันเยอะมากมายมหาศาลแหละที่จะใช้มันเนี่ยใช้เป็นลีเนียร์ก็ได้ใช้เป็นสวิตชิ่งก็ได้ใช้เป็นดันสุดก็ได้ถ้าเกิดดันสุดเนี่ยนะเราจะใช้อะไรได้บ้างนะถ้าเกิดใครรู้จักวิธีใช้เนี่ยนะถ้าเกิดเราจะดันสุดเลยนะให้เป็นสะพานประตูเลยนะครับแต่ว่าโหลดปลายทางอาจจะใช้ไม่ถึงก็ได้นะก็เป็นสวิตช์แบตเตอรี่ก็ได้หรือทำชุดชาร์จโซลาร์เซลล์เองเลยโดยใช้ MOSFET เนี่ยก็ทำได้นะสมมุติว่าแผง1 แผงเดี๋ยวนี้มัน70 โวลต์ 90 โวลต์แล้วใช่ไหมระบบแบตเราเป็น72เนี่ยนะเราเอา MOSFET เนี่ยมาเรียงกันขนานกันเนี่ยนะขนานกันเนี่ยเอา MOSFET สัก100 โวลต์เนี่ยนะหรือ150 โวลต์เนี่ยมาต่อขนานกันแล้วไบอัสดันแบบดันสุดเนี่ยเข้าแบตเตอรี่ถ้าเราคำนวณเรื่องกระแสแบตเตอรี่ดีๆที่รับแรงดันของแผงได้รับกระแสของแผงได้เนี่ยมันจะทำให้แรงดันของแผงตกไปเองนะเราเรียกว่าระบบดันสุดนะมันขึ้นอยู่กับการใช้งานและการออกแบบได้หลากหลายมากนะครับทำไมเราถึงสามารถพูดระบบใหญ่ได้โดยที่ผมไม่ต้องทดลองนะครับเราเรียกว่าเป็นการคำนวณแบบสัดส่วนผมเวลากำหนดทฤษฎีขึ้นมาเวลาผมเรียนเนี่ยผมจะทดลองจากวงจร5 โวลต์ 3 โวลต์ก่อนนะครับแบ่งเป็นสัดส่วนเลยว่าเขาจะอยู่ไหมนะฮะแล้วถ้ามันทำได้เนี่ยมันก็สามารถควบคุมวงจรที่เป็นไฟ90 โวลต์ 150 โวลต์ได้เหมือนกันแต่กระแสเนี่ยจะต้องควบคุมให้อยู่มันขึ้นอยู่กับสเปคของแบตเตอรี่อะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้แบบบ้านๆนะยังไม่ใช่แบบโปรนะครับแนะนำนะอย่าเพิ่งไปทดลองอะไรหามขนาดนั้นนะผมก็พูดไปเรื่อยนะ เวลาผมจะเรียนแบบสัดส่วนนะเรียนจากวงจรเล็กๆเพื่อกำหนดขอบเขตที่ใหญ่ขึ้นนะมันจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะครับนอกเรื่องไปไกลเลยนะอันนี้คือ MOSFET ที่เป็นประตูแรกนะครับเข้ามาเนี่ยจะเจอทุกเครื่องเลย Acer Dell Lenovo HP Huawei ที่เป็น Type C เนี่ยผมก็รอซ่อมอยู่นะผมซื้อตัวอะแดปเตอร์ที่เป็น USB Type C มาเพื่อเอาไว้เช็คกระแสนะเวลาซ่อมซื้อมา2 ปีแล้วยังไม่ได้ใช้เลยครับ Huawei ยังไม่มาถึงผมเลยตอนเนี้ยนะครับพอร์ต USB Type C ก็รอซ่อมอยู่มันยังไม่ถึงเวลาของมันครับเพราะว่าตอนนี้คอมเขาเพิ่งออกมาพวก Huawei ที่เป็นโน้ตบุ๊กเขายังไม่ถึงเวลาของเขาเพราะว่าเ
เขาใหม่อยู่นะครับรอสัก5 ปีนะครับอาจจะมีมาเพิ่ม SSD ไหมถึงตอนนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอันนี้เป็น Lenovo Legion นะ Y520 ตัวนี้เพิ่งมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละนะครับผมก็เพิ่งได้ซ่อมก็พยายามเก็บงานขึ้นมานะครับมันมีงานเยอะครับก็พยายามจะบาลานซ์ระหว่างการทำคอนเทนต์แล้วก็การซ่อมแล้วก็การบริการลูกค้าย่านนี้ครับเนี่ยก็พยายามบาลานซ์ให้อยู่2-3 วันมานี้ใครโทรมาผมไม่ได้รับนะที่เป็นกรณีซ่อมเรือนใหม่นะซ่อมเรือนใหม่รู้สึกจะมีคนซ่อมเดี๋ยวนี้เก่งขึ้นเยอะแล้วนะครับคนซ่อมเดี๋ยวนี้เก่งขึ้นเยอะนะใครรับซ่อมเรือนใหม่ถ้าคิดว่าเอางานอยู่ถึงขั้นเปลี่ยน CPU ได้คอมเมนต์ไว้เลยนะครับในช่องผมนี่แหละคอมเมนต์ไปเลยว่าผมรับซ่อมเรือนไม้ครับอยู่จังหวัดนี้ติดต่อผมมาได้อันนั้นเรื่องคุณภาพก็ว่ากันนะแต่ว่าถ้าท่านเอาอยู่นะครับท่านคอมเมนต์เลยนะครับเพราะว่ามันมีอะไรให้ซ่อมเยอะครับผมไม่สามารถเอางานมาซ่อมได้หมดหรอกนะครับเรือนไม้อินเวอร์เตอร์อย่างเงี้ยมีคนรับซ่อมเยอะช่างเดี๋ยวนี้เก่งๆเยอะเลยนะครับผมจะเน้นความเอนเตอร์เทนและความมันเท่านั้น ประมาณนั้นใครดูอยู่นะคอมเมนต์ได้นะครับ3 ท่านนะครับขอบคุณมากเลยนะครับคอมเมนต์หวัดดีกันด้วยนะครับกินข้าวยังวันนี้ผมไปออกกำลังกายมาด้วยนะครับก็ทำงานอย่างเดียวเลยไม่ออกกำลังกายก็ไม่ได้นะตอนแรกสมัยก่อนผมออกข้างนอกบ่อยนะครับมันก็จะเหมือนเป็นการยกของไปเวลายกของไปส่งคอมลูกค้าอะไรเงี้ยก็จะเป็นการออกกำลังกายไปแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยผมเน้นรับงานอยู่ที่ร้านนะครับก็คือนั่งซ่อมงานอยู่ที่ร้านเนี่ยแล้วก็ทำคอนเทนต์เนี่ยจะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายไม่ค่อยได้ยกของนะครับประมาณสักหลายเดือนแล้วแหละนะครับประมาณเกือบปีแล้วที่ไม่ค่อยได้ออกจะออกน้อยลงนะครับแก่แล้วขับรถไม่ไหวแล้วรถในกรุงเทพก็ติดเหลือเกินนะครับก็เลยให้ลูกค้ามาหาอย่างเดียวแล้วก็เน้นรับงานระยะไกลนะครับเน้นรับงานระยะไกลแต่ว่าก็พยายามคุมปริมาณไม่ให้เขาเข้ามาเยอะเกินไปนะครับถ้าเข้ามาเยอะเกินไปเราจะเครียดนะครับเราทำไม่ทันนะใครซ่อมเรือนมาอยู่ซ่อมอะไรก็โฆษณาร้านตัวเองได้เลยนะนี่หายากนะที่ช่องที่จะเปิดแบบนี้นะทำได้ไม่ผิดกฎนะครับแล้วก็ถ้าคิดว่าทุกท่านเอาอยู่กับงานนะโฆษณาเลยนะครับโฆษณาไว้ไม่เสียหายนะครับอะไรครับเพราะว่าก่อนที่เราจะรับงานเราก็ต้องสอบถามลูกค้าอยู่แล้วนะครับว่างานเป็นไงครับผ่านการซ่อมมายังถ้าคิดว่าไม่ไหวก็ไม่ต้องรับแค่นั้นเองนะไม่มีอะไรเสียนะไม่เสียหายใจเลยใจนะโอเคนะครับแล็ปท็อปจะเป็นมาตรฐานนี้หมดนะครับจะมี MOSFET Q1 MOSFET Q2 อันนี้คือผมเรียกเองนะ MOSFET Q1 เนี่ยจะเป็นประตูด่านแรกส่วน MOSFET Q2 เนี่ยเราเรียกว่า MOSFET bypass นะ MOSFET ตรงเนี้ยมันจะหันขาซอสเนี่ยวิ่งรับขาซอสนะทำไมหันขาซอสวิ่งรับขาซอส MOSFET จะมีย่านไดโอดนะที่สามารถ bypass ไฟได้นะเขาเอาไว้แซงไฟนะสมมุติทำไมมันถึงแซงไฟได้นะเราเรียกว่าล็อกวาล์วนั่นแหละถ้าเปรียบเสมือนกับปั๊มน้ำนะก็คือเช็ควาล์วกันไฟไหลกลับนะกันไฟแบตเตอรี่เนี่ยสมมุติว่าตอนที่เราปิดเครื่องเนี่ยไฟแบตเตอรี่จะวิ่งมาถึงฟิลเลยนะไฟแบตเตอรี่จะวิ่งมาถึงนี้เลยไฟแบตเตอรี่เนี่ยจะไม่สามารถทะลุขึ้นมาตรงนี้ได้ตรงนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับเนี่ยไฟแบตเตอรี่จะอยู่แค่ตรงนี้นี่จะอยู่แค่ตรงนี้แหละนี่ขาเดนนะขาซอสนะขาซอสอยู่ตรงนี้ MOSFET N channel จะต้องไบอัสด้วยการเพิ่มไฟตรงนี้ถึงจะข้ามมาตรงนี้นะครับแต่ถ้าไฟตรงเนี้ยมีส่วนไฟตรงนี้ไม่มีหรือไฟตรงนี้มีแต่ความต่างศักย์ตรงเนี้ยเป็นไฟแรงดันที่ต่ำกว่าไฟตรงเนี้ยจะวิ่งสวนขึ้นไปได้เราเรียกว่าใช้ในลักษณะบายพาสเนี่ยผ่านจังชันไดโอดที่อยู่ในตัวของเขาเองเนี่ยในโครงสร้างสถาปัตยกรรมเนี่ยนะครับเราเรียกว่าเช็ควาล์วเนี่ยเช็ควาล์วถ้าเป็นปั๊มน้ำก็เช็ควาล์วกันน้ำไหลกลับนะแต่ว่าไฟเนี่ยเวลาที่เขาไหลเนี่ยเขาจะไหลไปความต่างศักย์ที่ต่ำกว่าเสมอนะครับถามว่าจะเปรียบเหมือนน้ำ 100% ได้ไหมก็ไม่ได้ซะทีเดียวนะครับไฟฟ้านี่คือความต่างศักย์นะความต่างศักย์ใดๆแรงดันสูงจะชนะแรงดันต่ำเสมอก็
มีรู้สึกจะมีพี่บอลเนาะบอลกองจองนะต้องขออภัยด้วยนะคลิปที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้อ่านข้อความของพี่โบกองจองนะโบกองจองที่เป็นหน้าพระพุทธเจ้าอ่ะที่เป็นหน้ารูปเหมือนพระพุทธเจ้าพี่โบกองจองวันเนี้ยมาปรึกษาผมเรื่องของว่าใช้อะแดปเตอร์แล้วแบตบวมนะฮะแต่ว่าแบตตอนนี้ไม่บวมนะครับผมก็บอกว่าให้เช็คแรงดันก่อนนะครับถ้าแรงดันอะแดปเตอร์ที่ออกไปมันต่ำกว่าหรือไม่ได้สูงโดดมันต่ำกว่าหรือไม่ได้สูงโดดจากแรงดัน normal ของแบตเตอรี่มากเกินไปแรงดันสวิตชิ่งเนี่ยมันจะไม่สามารถดันแบตเตอรี่เข้าไปได้อยู่แล้วกฎของแรงดันไงง่ายๆแต่จะบวมหรือไม่บวมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการคุมกระแสชาร์จนะครับสวิตชิ่งทั่วไปเนี่ยเขาจะเป็นแบบดันสุดคำว่าดันสุดของเขาเนี่ยภายใต้แรงดันเท่านั้นถ้าปลายทางสามารถรับกระแสได้มากมันดันสุดอย่างเดียวมันไม่สนใจอะไรสวิตชิ่งทั่วไปนะมันจะดันสุดเราถึงเกิดระบบสวิตชิ่งที่คุมกระแสชาร์จเข้ามาสวิตชิ่งทั่วไปเนี่ยถ้าจะคุมกระแสชาร์จเนี่ยโอ้โหจะต้องผ่านการคำนวณมากมายมหาศาลนะครับผ่านการคำนวณนะครับแล้วถึงจะล็อกกระแสชาร์จได้ก็เป็นสิ่งที่ผมกำลังหาคำตอบอยู่แต่ก็ไม่รู้จะได้วันไหน อันนี้เอาเป็นหลักการพื้นฐานไปก่อนเพื่อเอาไปซ่อมงานหรือบริการลูกค้านะคราวนี้ถ้าเราจะคุมกระแสชาร์จเราจะคุมยังไงนะเราจะต้องวิธีการคือไปใช้ตัวต้านทานที่ตัวใหญ่ๆคุมได้อันนี้คือคุมแบบบ้านๆนะสมมุติว่าตัวต้านทานแบบขาวๆแบบเซรามิกใหญ่ๆสมมุติว่า capacity เราเนี่ยมันสัก100 แอมป์นะถ้าเราอยากจะชาร์จแบบสบายๆเลยเอาชาร์จ3 แอมป์อย่างเงี้ย3 แอมป์ชั่วโมงแบตเตอรี่ capacity 100 แอมป์ชั่วโมงชาร์จ3 แอมป์ชั่วโมงเนี่ยกำลังสวย1 แอมป์เนี่ยชิวๆ3 แอมป์เนี่ยเราจะต้องใช้ตัวต้านทานที่ไปหารกับแหล่งจ่ายเราที่มันหารได้3 แอมป์ก็ไปเข้าสูตร V เท่ากับ I ส่วน R ย้ายสมการไปย้ายสมการมาเนี่ยอันนั้นได้อันนั้นแบบบ้านๆทำได้นะครับแต่สวิตชิ่งเนี่ยถ้ามันเปิดแรงดันถ้าเปรียบเสมือนกับแผงโซลาร์เซลล์ก็คือแรงดันที่มันลอยมาเลยตอนแรกแต่ว่ามันจะคุมแรงดันนิ่งนะแต่หมายถึงว่าแรงดันเนี่ยมันจะดันสุดมันพร้อมดันสุดสวิตชิ่งเนี่ยเราไม่ต้องห่วงเลยว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ห่วงสวิตชิ่งเนี่ยเราอย่าคิดว่ามันบอกว่า72 โวลต์ 1.8 แอมป์แม็กเนี่ยอย่าไปเชื่อนะสวิตชิ่งธรรมดาเนี่ยมันเขียนบอกไว้แบบนั้นนะแต่จริงๆมันอาจจะดันสุดได้3 แอมป์ 4 แอมป์โดยที่เราไม่รู้ก็ได้นะครับมันเราถึงเรียกว่าสวิตชิ่งแบบดันสุดอันนั้นน่ะวิธีการใช้งานจะต้องใช้ตัวต้านทานแบบตัวใหญ่ๆมาค่อมโดยใช้สูตรคำนวณ I เท่ากับ V ส่วน R นะช่วยได้สามารถคุมกระแสได้แบบนั้นแต่ถ้าเราไม่คุมกระแสมันจะดันสุดอย่างเดียวผมถึงเคยมีข้อห้ามไงว่าเรื่องอะแดปเตอร์ power supply converter ถ้าเราจะเอามาใช้ชาร์จแบตเตอรี่มาโมดิฟายปรับแรงดันขึ้นเป็นสัก14 โวลต์เนี่ยเพื่อไปชาร์จแบตตะกั่วกรดมันดันสุดนะถ้าปลายทางรับกระแสได้มากมันอัดอย่างเดียวจนกว่ามันจะโอเวอร์โหลดมันก็จะดับไปเองแบบนั้นก็ไม่ได้ใช่ไหมพอมันดับแล้วต้องรีเซ็ตใหม่ต้องคำนวณสูตรนิดนึงครับ I เท่ากับ V ส่วน R ไปหา R มา R ก็จะร้อนหน่อยแต่ว่า R เป็น R ที่ทนความร้อนไงเขาร้อนได้เขาพร้อมที่จะร้อนนะครับแบบนั้นคือชาร์จได้ไม่มีบวมนะอันนี้เป็นแบบบ้านๆครับแต่ถ้าเราจะจำกัดกระแสด้วยแรงดันแบบนั้นมันจะมีสวิตชิ่งราคาสูงขึ้นมาอีกนะรู้สึกจะ 3,000 กว่าบาทสมมุติว่าเราจะชาร์จแบต72 โวลต์เนี่ยเราจะกำหนดกระแสชาร์จเนี่ยCC control current ได้เหมือนกันแต่ก็ 3,000 กว่าบาทแต่ว่าถ้าเราจะทำแบบบ้านๆก็คือใช้ตัว R ได้เหมือนกันนะครับประมาณนั้นนะดันสุดนะและดันสุดต้องระวังเรื่องดันสุดสับดันสุดก็ฟังจากพี่อำนาจมา คือดูช่องพี่อำนาจมาก็ดูช่องใครมันจะติดปากเขามาบางทีมันดูแล้วมันนะพี่เขาก็ช่างหาสับได้นะแบบดันสุดนะว่าพี่อำนาจนะพี่เขาเก่งเรื่องการควบคุมกระแสพี่เขาเป็นต้นตำนานอยู่แล้วนะครับนะโอเค
ก็มาต่อกันนะครับมอสเฟตที่2เนี่ยเราเรียกว่ามอสเฟตมอสเฟตตัวที่2เราเรียกว่ามอสเฟตบายพาสนะหรือมอสเฟตที่ทำการคุมไฟตรงเนี้ยไม่ให้มาตรงนี้ไม่มีได้ไหมคำถามคือไม่มีได้ไหมได้แต่ที่เขาใส่มาเขาก็มีเหตุผลนะครับสมมุติว่าถ้าเราเสียบไฟบ้านเข้ามานะครับเสียบไฟบ้านเข้ามานะแล้วไฟมันเข้ามามันก็เข้าไปเลยถูกไหมแต่ปัญหาคือตอนที่เราเผลอปิดไฟบ้านไฟตรงเนี้ยไฟแบตนะจะวิ่งขึ้นมาหาขั้วแบตเตอรี่ได้ที่เป็นขั้วบวกสวัสดีครับคุณ DN นะคลิปนี้ได้หาตัวร้อนแล้วก็เอาตัวเสียออกนะจะกี่ทุ่มไม่รู้นะจะไหวหรือเปล่าสุขภาพผมก็ช่วงนี้กำลังฟื้นตัวนะใช้สุขภาพเขาเยอะมากเลยนะเสียงไปอ่านดูเขาบอกว่าถ้าเราพูดไม่ถูกต้องกล่องเสียงเราจะอักเสบนะครับมันมีวิธีการพูดที่ตะเบงลมมาจากท้องมันพูดยังไงว่าเอาลมมาจากท้องผมพูดมาตลอดชีวิตผมนะผมก็พูดจากลำคอนะแต่พูดมาจากท้องเนี่ยนี่มันพูดยังไง สุขภาพจะแย่ได้วัดช็อตก่อนเลยสมมติว่าเราได้โจทย์งานซ่อมแล็ปท็อปมาลูกค้าจะมาไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามนะมาตรฐานหรือสเปคของผมเลยนะมาตรฐานของผมเนี่ยผมจะไม่ป้อนไฟไม่ได้ป้อนไฟเข้ามาจากอะแดปเตอร์ของลูกค้านะ วิธีการของผมคือผมจะใช้ power supply เนี่ยปล่อยไฟ19เข้ามานั่นแหละแต่จำกัดกระแสไว้ที่100มิลลิแอมป์แล้วก็ค่อยปล่อยไฟเข้ามาเช็คนะแบบนั้นได้นะครับแล้วก็ถ้าเราเช็คแล้วไม่ได้เกิดอะไรขึ้นต้องแกะเครื่องเลยแกะเครื่องทดสอบอย่างเดียวแกะเครื่องวัดอย่างเดียวบอกได้หมดการวัดเนี่ยจะบอกได้ถ้าเราเริ่มแม่นเรื่องวงจรเนี่ยเราแกะเครื่องออกมาเนี่ยเราจะหาตำแหน่งจิ้มเทียบกราวได้ไม่ยากเลยครับไม่ยากเลยวงจรเนี่ยเขาจะแปรเปลี่ยนนะไปตามรูปแบบของวงจรแต่การวางชิ้นส่วนเนี่ยก็จะเหมือนกันเราจะต้องมีเส้นทางไฟเนี่ยอยู่ในความทรงจำนะครับวัดช็อตก่อนเลยนะวัดช็อตเทียบกราวนะครับ กราวผมจับที่รูน็อตเนี่ยนะครับอันนี้คือจากขั้วแบตเตอรี่นะขั้วบวกนะครับขั้วบวกผมจับตรงนี้นะขั้วบวกเทียบกราวนะเนี่ยไม่ช็อตนะไม่เกิดปรากฏการณ์ใดๆนะครับตรงนี้ล่ะวิ่งมาถึงตรงนี้ก็ยังไม่ช็อตนะครับอย่างนะแล้ววิ่งมาถึงตรงนี้ล่ะช็อตยังวิ่งมาถึงตรงนี้วัดได้ 0.5 โวลต์นะครับวิ่งมาถึงตรงนี้ซึ่งวัดได้ 0.5 โวลต์เทียบกราวนะครับเทียบกราวนะเทียบกราวนะเทียบกราวนะเราวัดเทียบกราวอยู่นะวัดเทียบกราวเราเรียกว่าการวัดแบบอนาลวัดเทียบกราวเราเรียกว่าการวัดแบบขนานหรืออนุกรมใครตอบได้ถ้าเราวัดเทียบกราวเนี่ยมันคือการวัดวงจรขนานหรือวงจรอนุกรมครับต่อมานะใครดูอยู่นะครับทบทวนวัดเทียบกราวเป็นการวัดขนานหรืออนุกรมนะครับตรงนี้นะเป็นไฟบวกนะครับบวกนะอันนี้เป็นลบนะบวกก็วิ่งเข้ามานี่นะฮะเข้ามาปั๊บวิ่งขาซอสเข้ามาก็วิ่งมานี่นะครับมาที่ฟิลตรงนี้นะตอนนี้เราวัดตรงนี้อยู่นะครับเทียบกราวนะเดี๋ยวผมจะวาดตรงไหนดีผมเซตใหม่เลยแล้วกันนะผมจบไฟฟ้ากำลังแต่ชอบอิเล็กทรอนิกส์เพิ่งจะเริ่มต้นครับโอ้ยไฟฟ้ากำลังกับไฟฟ้าอะไรก็เหมือนกันนั่นแหละพ่อเอ้ยขออนุญาตเรียกพ่อนะเราไม่รู้ว่าคุยกับใครอยู่พ่อนี่หมายถึงคำยกยอนะหมายถึงเป็นคำเหมือนโบราณเหมือนกับพ่อกินข้าวยังพ่อสมัยก่อนที่ค
คนโบราณเขาคุยกันนะที่พายเรือมาก็เอ้ยพ่อมึงกินข้าวเด้อไอ้นมพ่ออะไรเงี้ยจบไฟฟ้ากำลังมาสิครับดีมีความรู้เรื่องอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นถ้ารู้ว่าผมจบอะไรมาแล้วจะแทบไม่เชื่อนะ ถ้ารู้ว่าผมจบอะไรมานี่ท่านจะรู้ว่าท่านที่ท่านจบมาเนี่ยเหนือกว่าผมเยอะ นะเดี๋ยวแป๊บนึงขอเปิดแพทใหม่นะครับเมื่อกี้นะครับจากอะแดปเตอร์มานะเป็นไฟบวกนะครับไฟลบไฟลบผมเขียนว่าเป็นกราวนะก็ไฟลบเราเขียนอย่างนี้นะครับไฟบวกเข้ามาเนี่ยก็จะวิ่งมาให้มอสเฟต Q1 ใช่ไหมไฟหนึ่งเข้ามาไฟบวกเข้ามาเนี่ยวิ่งให้มอสเฟต Q1 นะครับมอสเฟตเดี๋ยวขออนุญาตนะพอดีมอสเฟตนะมอสเฟตเป็นแบบนี้นะสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์อาจจะเป็นแบบอื่นก็ได้นะมอสเฟต N channel นะแบบนี้นะอันนี้คือขาเดนนะขาซอสนะครับเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้จากอะแดปเตอร์เข้ามานะครับจากอะแดปเตอร์นะเข้ามาเนี่ยผ่านขาเดนมาใช่ปะวิ่งแล้วคราวนี้ขาเดนก็จะมาขาซอสใช่ปะเนี่ยนะขาซอสก็จะไปต่อกับขาซอสนะครับขาซอสก็วิ่งทะลุไปเดนนะเราจะได้เห็นการเขียนวงจรแบบสดๆนะครับว่าเวลาเราไล่เนี่ยหรือเวลาเราจินตนาการเนี่ยเดี๋ยวยังไงนะเวลาที่มันหันกลับด้านเนี่ยนะครับเวลาเราเขียนสัญลักษณ์มอสเฟตที่เวลาเราใช้กลับด้านเนี่ยเราจะกลับด้านเฉพาะตัวไดโอดนี่ไงไดโอดเห็นไหมด้านนี้ก็คือขาซอสเนี่ยขาซอสอันนี้ก็คือขาเดนอันนี้คือขาเกตเราไม่ต้องเขียนนะครับเห็นไหมมันคือ MOSFET N channel เหมือนกันนะครับเป็น MOSFET N channel เหมือนกันเลยนะเป็น MOSFET N channel เหมือนกันแต่เพียงแค่เขาใช้แบบกลับด้านนะพอกลับด้านเนี่ยไฟเข้ามาเนี่ยสมมุติจากอะแดปเตอร์เนี่ยถ้าเรายังไม่เปิดเครื่องเนี่ยไฟจะไม่เข้านะไม่ใช่พูดผิดบางเครื่องไฟจะเข้าเลยพอเข้าเลยมันก็จะเป็นเงื่อนไขไงมันเข้าไปมันก็เข้าไปเลยแต่หมายถึงกรณีเกิดการโปรเทคเนี่ยมันจะหยุดการจ่ายไฟที่ MOSFET ตัวนี้นะไฟก็จะไม่เข้าไฟก็จะวิ่งเข้ามาสุดแค่ตรงนี้นะสุดเข้าตรงนี้เมื่อตะเกียเราวัดความต้านทานตรงนี้นะเทียบกราวนะวัดความต้านทานนะเทียบกราวมิเตอร์ไม่ขึ้นวัดตรงนี้ขึ้นนะวัดตรงนี้ขึ้นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราดูนะวัดเทียบกราวนะเราวัดตรงนี้นะ เราจะต้องบวกลบพวกนี้เป็นนะวัดที่ขาซอส0.499หรือ 0.5 โวลต์นะ 0.5 โวลต์ 0.5 โวลต์นะครับจะจบปีไหนเนี่ยทำไมมันตรงนี้มันได้ 0.5 โวลต์เมื่อเทียบกราวนะครับเทียบกราวนะเราเทียบกราวอยู่นะเทียบกราวเราเขียนอย่างนี้นะพอเราวัดเทียบกราวเนี่ยขออ่านแชทนิดนึงวัดเทียบกราวเป็นวงจรขนานหรืออนุกรมครับวัดเทียบกราวเป็นวงจรขนานหรืออนุกรมคอมเมนต์มาได้เลยนะไม่ผิด มีผิดแต่แหมต้องกล้าแสดงออกสิเราเรียนรู้กันมาไม่รู้เท่าไหร่นะวงจรขนานอนุกรมวงจรขนานเป็นยังไงก็ขนานแผงโซลาร์เซลล์ไงเห็นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์กันเยอะอนุกรมเป็นไงก็อนุกรมแผงไงนะครับขนานแผงกี่สตริงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราวัดเทียบกราวตรงนี้มันได้ 0.5 โวลต์เนี่ยเป็นการวัดขนานหรืออนุกรมเพื่อนๆ5ท่านเนี่ยที่รับชมอยู่เนี่ยไม่รู้ว่าดูถึงไหนแล้วนะไลฟ์เนี่ยผมไม่ได้ดูนะว่าผ่านไลฟ์นะเราก็จะไม่ดูว่าผมก็จะไม่รู้ฟีลลิ่งว่ามันโฆษณาขึ้นตอนไหนนะ
ฆษณาขึ้นตอนไหนบางทีบางท่านรับชมอาจจะไม่ทันนะครับผมก็ไม่รู้ระบบไลฟ์เหมือนกันผมก็เวลาฟังผมก็ไม่ได้ฟังขนานใช่ไหมครับวัดเทียบกาวไม่ใช่ขนานครับแต่ขอบคุณมากเลยสำหรับคำตอบโอ้มีประโยชน์มากนะครับผิดถูกไม่เป็นไรครับผิดถูกไม่เป็นไรนะขอบคุณมากเลยนะคุณสุรศักดิ์ที่ตอบนะครับวัดเทียบกาวไม่ใช่เป็นวงจรขนานวัดเทียบกาวเป็นวงจรอนุกรมเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมมันเป็นอนุกรมในวงจรรวมเนี่ยมันจะมีทั้งวงจรขนานและอนุกรมพวกนั้นแหละเขาผสมกันแล้วก็มันจะเกิดการประมวลผลหรือขัดแย้งระหว่างกันมันถึงเกิดเป็นคอมพิวเตอร์หรือเกิดเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าให้เราเห็นได้เวลาที่เราวัดค่าความต้านทานเนี่ยระหว่างไฟบวกกับไฟลบเนี่ยวงจรหมายถึงว่าไม่ใช่แบตนะหมายถึงอันนี้เป็นวงจรที่เขาออกแบบมาเพื่อจัมป์แบตเข้าไปแล้วทำงานอันนี้คือไฟบวกอันนี้คือไฟลบถ้าเราวัดในวงจรเมื่อเทียบกราวเนี่ยไม่ว่าจะวัดจุดไหนก็ตามมันจะถือว่าเป็นการวัดแบบอนุกรมหมดนะครับพอวัดอนุกรมเนี่ยวงจรอนุกรมเนี่ยเวลาเราวัดเนี่ยมันจะเหมือนเป็นการผ่านตัวอื่นด้วยกว่าจะมาถึงกราวนะมิเตอร์เนี่ยเป็นการวัดความต่างศักย์เวลาที่มิเตอร์เขาวัดความต้านทานเนี่ยเขาจะปล่อยกระแสไฟออกมาใดๆแล้วเวลาเราจิ้มลงไปปั๊บมันจะเอาค่าความต้านทานหรือกระแสไฟที่หายไปเนี่ยไปบวกลบกันใน MCU แล้วแสดงออกมาให้เราเห็นนึกภาพออกไหมอันนี้คือถ้าเราวัดเทียบกราวเนี่ยจะเป็นวงจรอนุกรมหมดนะแต่ถ้าเราวัดแบบนี้ครับเป็นการวัดขนานนะดูนะวัดขนานเป็นยังไงดูนะวัดแบบนี้ถ้าเราวัดขนานจะเป็นการวัดแบบนี้ครับนี่ครับวัดขนานเนี่ยอันนี้วัดขนานเนี่ยอันนี้เราเรียกว่าวงจรขนานเนี่ยเนี่ยมันขนานอยู่มันขนานกับวงจรอยู่เพราะว่ามันเป็น R field ไงเนี่ยอันเนี้ยเราเรียกว่าวงจรขนานเราจะได้จินตนาการออกนะครับว่าการวัดเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2ประเภทวัดแบบอนุกรมกับวัดขนานอันนี้เราวัดเย็นนะพุทธยังไม่ใช่วัดไฟนะวัดไฟเนี่ยแม้กระทั่งเราวัดแบบเนี้ยมันก็จะเกิดผลต่างที่มิเตอร์นะถ้าเกิดว่ามันต่างศักย์กันจริงๆมันจะลบออกมาเลยอันนี้คือการวัดวงจรขนานความหมายก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งความหมายเป็นอีกแบบการตีความก็เป็นอีกแบบก็เดี๋ยวเรารู้กันในคลิปนี้แหละนะครับจะจบกี่ทุ่ม จะจบกี่ทุ่มโอเค เสียงเริ่มดีแล้วนะครับกล่องเสียงอาเซียนเลยนะพูดเยอะเมื่อก่อนพูดเยอะมากไม่คิดว่าตัวเองจะพูดเยอะขนาดนี้นะวัดเทียบกราวเป็นการวัดแบบอนุกรมนะครับแต่การวัดขนานเป็นการวัดขนานในวงจรไปเลยนะครับเดี๋ยวนี่วินัทแก้ตัวได้คุณวินัทก็ขอบคุณมากใช่วัดเทียบกราวเป็นการวัดอนุกรมหมดนะไม่มีผิดไม่มีถูกนะแต่หมายถึงว่ามันเป็นคำตอบที่เป็นแบบนี้นะเราจะได้วัดถูกนะความหมายมันจะเปลี่ยนไปเวลาเราวัดความต้านทานเนี่ยสมมุติว่าเราวัดความต้านทานแบบเนี้ยเนี่ยไอตัว R field ตรงเนี้ยมันอยู่ขนานกันอยู่มันขนานระหว่างไฟเข้ากับไฟตรงเนี้ยเพราะว่าไฟตรงเนี้ยมันจะข้ามมาตรงนี้ไงไฟตรงนี้จะข้ามมาตรงเนี้ยอันเนี้ยเราเรียกว่าการวัดแบบขนานนะขนานในวงจรอันนี้คือ R 0 โอห์มนะครับเนี่ย R ก็ไม่ได้ขาดนะ R ไม่ได้ขาด R 0 โอห์มนะอันนี้คือการวัดขนานนะแต่การวัดเทียบกราวเป็นการวัดอนุกรมหมดนะใครดูนะความหมายคืออะไรนะนี่ผมจับกราวอยู่นะที่น็อตนี้เป็นกราวนะอันนี้คือขั้วลบนะอันนี้คือขั้วบวกนะดิจิตอลนะผมเปลี่ยนย่านไดโอดนะ อาจจะมีกระแอมนิดนึงนะกล่องเสียงยังไม่เข้าที่นะครับแต่ใจมันรักครับ
ใจมันรักทำไงได้มันต้องสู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 ้ใจรักสักอย่างนะครับเมื่อกี้เราวัดตรงนี้นะผมวัดตรงนี้นะได้ 0.5 โวลต์ความหมายมันคืออะไรนะครับมาดูกันผมวัดเทียบกราวนะผมวัดตรงเนี้ยเมื่อเทียบกราวเนี่ยได้ 0.5 โวลต์ทำไมมันได้ 0.5 โวลต์ล่ะมันควรจะเป็น 0.5 โวลต์เหรอครับตรงนี้คำถามคือมันควรจะเป็น 0.5 โวลต์เหรอมันควรจะเป็นเหรอเรามาดูก็ได้นะครับว่าวงจรตรงนี้มันมีส่วนไหนที่ไปกราวได้บ้างนะครับไอ้วงจรตรงนี้มันเป็นวาล์วไฟนะเดี๋ยวโทษทีบังจอวงจรตรงเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยเมื่อกี้ที่เราวัดตรงเนี้ยได้ 0.5 โวลต์เนี่ยเมื่อเทียบกราวเนี่ยมันไม่ใช่ผมวัดสลับกันนะอันนี้ไฟบวกนะตัวทีเมื่อกี้วัดสลับกันแหมเห็นหมดเลยนะครับว่าจะพูดต่อซะหน่อยแหมเห็นหมดเลยนะครับมันควรจะเป็น 0.5 โวลต์เหรอสังเกตให้ดีนี่มันย่านไดโอดชัดๆเลยใช่ป่ะเฮ้ยอะไรเราวัดไฟบวกตรงเนี้ยเทียบกราวนะวัดไปทางไหนล่ะมันวัดไปทางไหนได้บ้างถ้ามันวัดขึ้นไปตรงนี้มันไม่ใช่กราวเนี่ยตรงนี้มันเป็นไฟบวกเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นมาทางนี้อยู่แล้วเพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่มีส่วนใดที่กระจายออกไปเลยครับเนี่ยมันแค่อยู่ตรงนี้เลยนะแล้วก็อาจจะมี C ตรงนี้ฟิลเตอร์ไอตัวขาเกจเนี่ยนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับแค่นั้นเองมันไม่ได้มีส่วนใดไปไหนเลยแล้วเราวัดตรงนี้ได้เท่าไหร่ 0.5 บางทีก็อาจจะน้อยลงด้วยเนี่ยได้ 0.4 0.5 มันไม่สามารถวัดขึ้นทางนี้มาได้นะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าทางนี้มันเป็นไฟบวกเนี่ยเราวัดเทียบกราวอยู่นะเราวัดเทียบกราวเพราะฉะนั้นมันก็เหลือ MOSFET ตัวนี้ตัวเดียวเราวัดที่ขาซอสนะครับวัดขาซอสเทียบกราวได้ 0.4 นะครับนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าสิ่งที่มันจะไปได้เนี่ยมันคือไปทางนี้ได้อย่างเดียวนะวัดไปทางนี้ได้อย่างเดียวนะ impossible วัดไปทางนี้ได้อย่างเดียวถือว่า possible ถือว่าเป็นไปได้แต่ถ้าความต้านทานมันวิ่งขึ้นมาทางนี้มัน impossible นะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นไฟบวกไงเพราะว่าเราวัดเทียบกราวอยู่เราเอามิเตอร์วัดเราเอามิเตอร์เนี่ยนะจับตรงนี้นี่เราจับตรงนี้นะเราเทียบกราวอยู่มันได้ 0.5 มันเป็นไปได้ที่ไปทางนี้ได้มากกว่าถ้าเราวัดตรงนี้ไปทางนี้ไปกราวเนี่ยได้ 0.5 เนี่ยมันเท่ากับค่าไดโอดของ MOSFET bypass นั่นหมายความว่าตรงขาดีเนี่ยมันคือกราวนะครับเนี่ยตรงขาดีมันเป็นกราวนะนะครับใช่ไหมถูกไหมความหมายเป็นแบบเนี้ยเนี่ยความหมายเป็นแบบนี้นะเนี่ยวัดเทียบกราวอยู่เนี่ยวัดเทียบกราวแสดงว่าตรงเนี้ยเวลาที่เราวัดขึ้นไปที่ MOSFET เนี่ยมันผ่านย่านไดโอดไปแล้วแสดงว่าตรงนี้เป็นกราวเลยสิใช่ไหมครับเห็นไหมเห็นความหมายของมิเตอร์ไหมครับเวลาเราวัดทะลุ MOSFET หรือทะลุไดโอดเนี่ยเราจะต้องจินตนาการพวกนี้ตลอดเวลานะครับเราจะรู้พิกัดเสียได้นะคราวนี้เมื่อกี้นะครับเราวัดตรงนี้เทียบกราวนะมันได้ 0.5 ใช่ไหมมิเตอร์เราเนี่ยมันบอกว่าถ้าผ่าน MOSFET N channel ตัวนี้ขึ้นไปที่มีค่าตกค่อม MOSFET ที่มีค่าตกค่อมไดโอด bypass 0.5 โวลต์อยู่เนี่ยนั่นหมายความว่าตรงนี้มันมีสถานะเป็นกราวมันจะเป็นกราวไปได้ยังไงเพราะว่าตรงนี้มันเป็นทางผ่านไฟ19โวลต์หรือ20โวลต์นะถ้าตรงนี้เป็นกราวได้ก็แสดงว่าตรงนี้ช็อตใช่ไหมครับ3 2 1นี่ไงตัวช็อตเห็นไหมตัวช็อตไม่ใช่ตัวนี้นะตัวช็อตก็ไม่ใช่ตัวนี้ด้วยนะครับตัวช็อตเนี่ยเป็นตัวที่ใช้ไฟในเส้นทางนี้
ตัวช็อตเป็นตัวที่ใช้ไฟในเส้นทางนี้ครับทำไมผมถึงอารัมพบทไปไกลนะครับเพราะว่าผมต้องการให้มีการบวกลบค่าความต้านทานแล้วก็รู้จักการวัดเทียบนะครับจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นรวมทั้งตัวผมเองด้วยนะเหมือนเป็นการติวตัวเองในตัวนะครับเหมือนเป็นการติวตัวเองในตัวตรงเนี้ยมันช็อตนะช็อตเทียบกราวนะตรงนี้มีฟิลนะฟิลเดี๋ยวผมลบกาวออกละลบกาวตรงนี้เป็นฟิลปั๊บนะมาตรฐานของไฟ19เนี่ย11 ท่านสวัสดีนะครับมาตรฐานของไฟ19โวลต์เนี่ยนะครับก็คือมันจะเลี้ยงวงจรทุกตัวในวงจรที่ใช้ไฟ19ไฟ3โวลต์5โวลต์นะครับไฟ1โวลต์ก็ได้มาจากไฟ19ตรงๆนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญละที่เราจะต้องวัดต่อนะครับเดี๋ยวผมขอ ขออนุญาตสลับหน้าจอนะครับคลิปมันอาจจะตะกุกตะกักหน่อยเนาะเพราะว่ามันต้องจัดให้ตัวจัดนั่นเขาเรียกว่าจัดเดี๋ยวตัวทีจะละได้ละนะครับได้ละไฟ19เนี่ยนะครับไฟ19เนี่ยมันจะเลี้ยงวงจรทุกตัวเลยที่เป็นคอยเนี่ยคอยพวกเนี้ยใช่หมดเลยมันจะนำไฟ19เนี่ยมาสวิตช์ผ่านคอยนะเพื่อให้ได้ไฟตามที่เขาต้องการเนี่ยใช่หมดเลยครับพวกนี้ถือว่าเป็นโหลดของไฟ19หมดเลยนะผมอารัมพบทไปไกลนะสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับผู้ที่เชี่ยวชาญแล้วก็ฟังได้นะครับฟังได้พวกนี้เป็นโหลดของไฟ19หมดนะครับที่ผมวงไว้เนี่ยเป็นคอยนะคอยเป็นมอสเฟตไม่ใช่คอยก็จะเป็น L นั่นแหละ L ก็ถูกมอสเฟตไฮไซด์กับโลไซด์สวิตช์นะครับสวิตช์ด้วยความถี่สูงนะครับแล้วก็จะเกิดการเหนี่ยวนำนะครับเกิดการแลกเปลี่ยนพลังงานนะครับตัวนี้นี่คอยตัวนี้ก็ใช่นะครับเป็นโหลดของไฟ19คอยพวกนี้ใช่หมดเลยนะครับเป็นโหลดของไฟ19โวลต์ตัวนี้ก็ใช่ครับโหลดของไฟ19ตัวนี้ก็ใช่นะใช่หมดเลยนะครับใช่หมดเลยผมจะยกตัวอย่างมาสักวงจรหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับมันเป็นคอยที่ทำการสวิตช์ไฟเลี้ยงการ์ดจอนะสวิตช์ไฟเลี้ยงการ์ดจอส่วนตัวนี้นะครับก็จะสวิตช์ไฟเลี้ยง CPU เห็นไหมเพื่อนๆเห็นเส้นไฟไหมเนี่ยเส้นไฟมันใหญ่เบ้อเร่อเลยเนี่ยเห็นไหมเป็นแผงเลยเห็นไหมแผงเนี่ยวิ่งใต้ท้อง CPU เลยเห็นไหมเนี่ยตัวนี้ก็ได้มาจากชุดนี้นะวิ่งให้ชุดนี้2ตัวนี้นะครับเขาก็ขนานกันนะอาจจะ3ตัวด้วยนะเนี่ยขนานก็วิ่งให้ทางนี้ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟซูเปอร์ไวเซอร์ก็วิ่งให้ทางนี้นี่วิ่งให้นะครับส่วนตรงนี้นี่ไอ้ตรงนี้นะก็จะอาจจะวิ่งให้ PCH นะครับตรงนี้นะตัวนี้นะครับตัวนี้ก็วิ่งให้แรมนะครับตัวนี้นะวิ่งให้แรมนะส่วนตัวนี้ก็เป็นไฟ3โวลต์กับ5โวลต์นะ3โวลต์นะแล้วก็5โวลต์นะครับเนี่ยตัวนี้ส่วนคอยตัวนี้นี่อันนี้เราเรียกว่าคอยชาร์จนะคอยชาร์จก็จะอยู่ใกล้กับแผงแบตเตอรี่นะครับเขาก็เตรียมรถไฟ19โวลต์นะครับเพื่อชาร์จแบตเตอรี่
แบตเตอรี่เนี่ยแบตเตอรี่ของแล็ปท็อปเนี่ยลดเยอะหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับลดเยอะนะครับเราไม่ได้อยู่ในคนเดียวเราไม่ได้อยู่คนเดียวในสังคมเนาะก็คงต้องก็หยุดพูดกันไปตอนที่ลดมาคอยชาร์จเนี่ยจะอยู่ใกล้แบตเตอรี่เนี่ยส่วนมากเลยก็จะเป็นความจุที่ชาร์จด้วยแรงดันไฟ15โวลต์นะครับ15โวลต์12โวลต์ก็มี11โวลต์ก็มีตามแต่สเปคเพียงแค่เขาสวิตช์ได้แรงดันที่เหนือกว่าแรงดันแบตเตอรี่นิดหน่อยนะครับระบบก็พร้อมชาร์จคราวนี้การคุมกระแสชาร์จเนี่ยเขาจะมี MCU นะครับในการเขียนโปรแกรมนะครับตรวจวัดค่าความต่างศักย์ไฟฟ้าเนี่ยนะสามารถทำได้นะอันนี้ซับซ้อนอยู่นะครับแต่ไม่น่าจะยากเกินความเข้าใจหรอกนะถ้าตั้งใจทำดีๆก็ทำได้เหมือนกันนะคุมกระแสชาร์จยุงกัดนะครับยุงกัดโทษทีหยุดพูดนะครับคราวนี้นะครับสวัสดีครับพี่ปัญญาสวัสดีพี่วินัทสวัสดีพี่สุรศักดิ์นะพี่ดีเอ็นพี่ออปโปนะครับสวัสดี IO IO คนนี้ท่านนี้ไม่พูดไม่ได้แล้วเนี่ย FC ในตำนานเลยนะครับ IO เปิดร้านซ่อมมือถือนะแล้วก็ซ่อมคอมด้วยอยู่ที่จันทบุรีนะตำบลมะขามนะใครเป็น FC ก็ไปใช้บริการกันได้นะครับใจมันรักนะครับใจมันรักนะสวัสดีงานเยอะนะช่วงนี้นะโอ้รับทรัพย์นะรับทรัพย์ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเฟซเลยครับบางทีงานเยอะนะเนี่ยขอให้ลูกค้าเยอะๆทุกท่านเลยนะIOนี่คุณอะไรนะเดี๋ยวแต่ร้านซ่อมคอมตำบลมะขามนะเดี๋ยวคุณเล็กนายเล็กร้านซ่อมคอมนายเล็กนะจำได้สัญญาเป็นคนที่ถ้าเขาเรียกว่าอะไรขี้ลืมนะครับแต่วงจรเนี่ยไม่ลืมแต่ว่าบางทีชื่อคนเนี่ยจะลืมแต่ว่านึกได้สวัสดีครับไปใช้บริการกันนะ FC จันทบุรีนะครับ ร้านซ่อมคอมตำบลมะขามนะร้านนายเล็กนะติดต่อนี่เลยนี่คลิกเข้าไปที่ชื่อเขานี่แหละแล้วก็ไปตามดูอาจจะมีบาร์หน้าช่องเขาเนี่ยอาจจะไปทำบาร์หน้าช่องเพิ่มนะครับเวลาใครคลิกเข้าไปก็จะเห็นเบอร์โทรครับเหมือนช่องผมทำบาร์ไว้ก่อนแล้วก็ฝากร้านได้ทาง Facebook ก็เป็นช่องทางหนึ่งครับทาง YouTube ก็ทำไว้นะครับจะรับไม่รับก็เดี๋ยวว่ากันหน้างานนะครับจะรับเพิ่มจะรับไหมเคสนี้ก็ว่ากันไปนะไม่สะดวกก็ไม่ต้องรับนะลงไว้ไม่เสียหายอะไรนะครับเราจะได้รู้คลิปนี้อยู่ยาวๆนะครับผมโอ้โหคลิปที่แล้ว4 ชั่วโมงใช่ไหมสำเร็จด้วยนะได้ตังค์เรียบร้อยแม่มันสุดยอดจริงๆถ้าเจอกรณีแบบนี้มานะโอ้โหบอกเลยว่ารับทั้งปีนะครับจอ MSI จอ Philips จอ Lenovo มีอีกหลายเคสนะที่ผมไม่ได้เล่านะแล้วผมซ่อมแล้วบางทีผมไม่ได้ถ่ายคลิปหรอกแต่ว่าในทุกอย่างเนี่ยบางทีจะสรุปในทุกอย่างบางทีจะสรุปให้อยู่ในคลิปใดคลิปหนึ่งนั่นแหละแล้วก็มาเอาทฤษฎีมาพูดปนเปกันไปหมดมันเขาเรียกว่าอะไรงานมันเยอะนะมีน้องหลายท่านนะสอบถามมาบอกว่าตัวนี้เสียซ่อมยังไงครับนู่นเสียซ่อมยังไงครับเนี่ยเรือนไม้ตัวนู้นเสียซ่อมยังไงครับโอ้โหเชื่อไหมมันต้องฝึกนะแล้วมันต้องค่อยๆเก็บเนาะใช่ไหมใครเป็น FC น่าจะรู้เนาะแล้วเราก็พยายามอินสปายเรื่องการฝึกฝนมาตลอดใช่ไหมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะบางท่านโอ้โหเก่งเลยนะเรื่องสมาร์ทโฟนนะผมเนี่ยซ่อมสมาร์ทโฟนให้ผมไปอัพเฟิร์มแวร์ผมก็อัพไม่เป็นบอกตรงเห็นไหมคนเราจะมีความเชี่ยวชาญไม่เหมือนกันครับแต่ว่าคือเราพยายามอินสปายนะให้ทุกคนมีกำลังใจแล้วก็สู้ๆแล้วก็ค่อยๆหาแล้วก็หยิบอุปกรณ์ที่ตัวเองถนัดที่ชอบมาสร้างรายได้ถ้าให้ผมไปอัปเดต Mac OS ไม่ใช่อัปเดตอะไรนะ Apple ใช่ไหมลืมพาสIDอย่างเงี้ยโอ้ผมก็ทำไม่ได้นะผมทำไม่ได้นะ
ทำไม่ได้ยอมรับเลยบอกตรงยอมรับตรงไม่ได้จริงๆนะถามว่าถ้าเอาเครื่องเชื่อมอ่ะมาวางให้ผมซ่อมเนี่ยมันก็พอได้อยู่แต่ว่าพื้นที่เรามันก็ไม่ซัพพอร์ตอีกนะมั้ยอินเวอร์เตอร์เนี่ยก็ยังพอได้ UPS เนี่ยได้แน่เห็นไหมมันก็มีความถนัดไปกันคนละแบบผมบอกเลยครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ซ่อมทั้งปีสร้างเงินสร้างอาชีพได้ไม่จำกัดเลยแล้วก็บุคลากรด้านนี้บอกเลยขาดนะบุคลากรด้านซ่อมเนี่ยนะสำหรับคนที่มีใจรักเนี่ยนะใจรักแบบสุดๆนะขาดนะประเทศเราต้องการเยอะครับเป็นแสนคนเป็น200,000 300,000นะถึงจะเอาอยู่ครับสร้างเงินสร้างอาชีพแล้วก็จะลดการใช้อุปกรณ์ได้นะทำให้ประเทศชาติพัฒนาได้ในที่สุดได้นะครับเราจะไม่ขาดดุลการค้านั่นแหละนะยืดอายุการใช้งานไว้ซ่อมไปนะครับนะโอ้ขอบคุณมากเลยนะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ FC ในตำนานเลย IO นะครับวันนั้นก็ทำบุญด้วยกันนะบริจาคขอบริจาคจอโอ้ก็ตอนนี้ก็ซาวเสียงตลอดนะกับท่านอาจารย์นะท่านก็ยังใช้อยู่ครับแสดงว่ายอดเยี่ยมนะครับเดี๋ยวมีอีกนะเดี๋ยวมีอีกแต่ไม่กวนเยอะเดี๋ยวคอยฟังข่าวนะครับคอยฟังข่าวจะพยายามกวนให้น้อยที่สุดนะโอเคมาลุยกันต่อนะครับลุยกันต่อนะดูมิเตอร์ไปด้วยนะ วัดเทียบกราวนะครับถ้าเราวัดย่านไดโอดเนี่ยมันจะไม่เห็นค่าความต้านทานนะครับให้วัดย่านโอห์มปี๊บแต่ว่าย่านโอห์มปี๊บเนี่ยผมจะไม่ใช้แล้วเพราะมันจะมีเสียงนะเดี๋ยวผมเป็นย่านโอห์มเลยนะเพราะว่าท่านผู้ชมจะได้ไม่ได้ยินเสียงนะมิเตอร์เช็คนะครับมิเตอร์เช็คได้ 0.3 นะเราต้องจำค่ามิเตอร์ของเราที่เวลาเราจับมิเตอร์แบบนี้ด้วยนะสำหรับมิเตอร์ใครที่ไม่ลงศูนย์เป๊ะนะต้องจำตัวเลขนี้ไว้ด้วย 0.3 นี่คือค่าที่มันช็อตนะเราจะต้องเอาตัวนี้ลบออกด้วยเวลาที่เราวัดค่าลงไปนะเราต้องลบออกด้วยนะลบออกนะมันถึงจะตรงนะตรงนี้วัดเทียบกาวได้กี่โอห์มครับ 1.2 โอห์มหักลบค่ามิเตอร์เมื่อกี้ที่คาดเคลื่อนไป 0.3 ได้ 0.9 โอห์มนะตรงๆกลมๆก็ 0.9 นะ 0.9 นะครับเดี๋ยวคอยตรงเนี้ยคอยหน้านี้ไม่เอาแล้วนะไม่ใช่หมายถึงรูปนี้เดี๋ยวเราจะไม่ขึ้นแล้วนะเราจะยกตัวอย่างมาสักวงจรหรือ2วงจรนะที่เป็นไฟเข้า CPU ไฟเข้าชิป I/O ไฟเข้าการ์ดจอเข้าแรมนะครับเราจะยกมาตัวอย่างหนึ่งนะยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างเมื่อกี้มันเป็นวงจรสวิตชิ่งใช่ไหมครับสวิตชิ่งเนี่ยมันก็จะมี MOSFET นะ MOSFET ผมเขียนแบบนี้เลยนะสำหรับวงจรย่อยนะอันนี้คือขาซอสนะขาซอสต่อให้ขาเดนไม่เอาดีกว่าเขียนแบบตรงๆเลยนะแต่ท่านผู้ชมจะได้เข้าใจมากขึ้นผมยกตัวอย่าง1วงจรแล้วกันนะเพราะว่ากระดานเต็มนะครับกระดานเต็มแล้วเราวาดเมาส์ด้วยนะวาดเมาส์โอ้โหมันจะไม่เหมือนกับวาดปากกาซัมซุงอะไรอย่างนี้นะปากกา iPad นะพวกนั้นก็จะวาดได้สวยแต่ของผมวาดเมาส์นะเนี่ยพยายามมือนิ่งที่สุดแล้วนะ พยายามมือนิ่งที่สุดแล้วนะอดทนนิดนึงนะครับอดทนนิดนึงนะไม่ทำให้ผิดหวังหรอกนะต่อตรงแบบนี้เลยครับมันจะต่อตรงกันแบบนี้เลยนะวงจรสวิตชิ่งต่อตรงกับไฟ19เลยแล้วก็จะสวิตช์ผ่าน L นะครับ L สัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะปลายทางออกมาเนี่ยจะมีทั้ง C แบบมีขั้ว C แบบมีขั้วก็คือ C เทนทาลัมนะแล้วก็ปลายทางออกมาเนี่ยอาจจะมีทั้ง C ไม่มีขั้วก็ได้
สีไม่มีขั้วก็เก็บประจุได้นะไม่ใช่แค่กรองอย่างเดียวนะประจุนี่จัดเต็มจัดเต็มนะโหลดคืออะไรบ้างนะครับโหลดคืออะไรบ้าง CPU เดี๋ยววันหลังจะขอทำเป็นกระดาษมาละจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับแรมเขียน RM เลยนะโอ้โหสุดยอดนะเรื่องสัญญาณ PWM เนี่ยมันก็จะมาจากชุดเกตไดร์ชุด Amplify ใดๆนะที่อยู่ในวงจรใกล้ๆนั่นแหละนะครับมันไม่ได้ไกลหรอกตัวนี้เปิดนะถ้าตัวนี้เปิดนะตัวนี้เป็น1เนี่ยตัวนี้จะเป็น0นะแต่ถ้าตรงนี้เป็น0เนี่ยตรงนี้จะเป็น1ทันทีนะครับ01เริ่มมาแล้วนะศัพท์พวกนี้ไม่ได้ไกลตัวนะเป็นดิจิตอลเนี่ย01สามารถแปลงเป็นพลังงานได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงกันสมมติถ้าตัวนี้เป็น1ตรงนี้ก็เป็น0ตรงนี้เป็น0ตรงนี้ก็เป็น1นะฮะตรงนี้เป็น1อีกนะตรงนี้ก็เป็น0นะสลับกันตรงนี้เป็น0นะครับตรงนี้ก็เป็น1 0กับ1ก็คือปิดกับเปิดนะถ้าตรงนี้เปิดเนี่ยไฟบวกก็จะวิ่งเข้าระบบไปนะไฟบวกวิ่งเข้าชาร์จพลังเหนี่ยวนำนะครับแรงดันเกินแล้วนะครับหยุดซะหยุดตรงนี้ก็เปิดออกนะมันก็ดึงพลังกลับปั๊บนะสัญญาณก็จะไม่เกินค่าที่กำหนดนะเป็นการควบคุมแรงดันควบคุมกระแสแต่ถ้าโหลดฝั่งเนี้ยเกิดการกินกระแสมากเนี่ยจะทำไม่หยุดเลยนะณเสี้ยวเวลาหนึ่งก็จะเปิดไอตัวนี้ก็จะปิดนะมันก็คือ duty cycle นะครับคือ duty cycle มากก็คือ1111เนี่ยเมื่อเทียบกับ1หน่วยเวลามันก็จะเปิดนานนะความหมายเป็นนิยามแบบนี้นะถ้าใครจะมองแบบเป็นสัญญาณดิจิตอลก็ได้สัญญาณปิดกับเปิดก็คือสัญญาณดิจิตอลนะครับเป็นสัญญาณที่เป็นปิดเปิดตรงนะครับไม่ใช่สัญญาณอนาล็อกก็คือคลื่นเสียงหรือคลื่นสื่อสารนะเป็นอนาล็อกอย่างเช่นคลื่นอะไรคลื่นวิทยุซื่อซ่ากี่เมกะเฮิรตซ์นะกี่กิโลเฮิรตซ์อะไรอย่างนั้นนะแล้วก็มาผ่านตัวแปลงใดๆนะอันนั้นก็ต้องไปเรียนในภาควิชาการสื่อสารนะครับเรียนเพิ่มนะครับหาที่เรียนนะครับถ้าใครอยากรู้ลึกนะครับผมเองก็รู้เฉพาะเบื้องต้นนะครับแล้วก็นำมาซ่อมงานนะครับแล้วก็ใครสนใจจะเรียนขั้นสูงขึ้นก็ไปเรียนนะครับก็ในมหาลัยก็มีเปิดสอนนะมหาลัยชั้นนำของไทยนี่แหละเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับยังไงก็หนีไม่พ้นการศึกษาหรอกนะผมเองก็จบป.ตรีนะไม่ใช่ว่าจะเป็นช่างคอมแบบบ้านๆผมก็เรียนนะครับเรียนแต่ว่าบางทีผมไม่ได้บอกนะการศึกษาเนี่ยถ้าใครมีลูกมีหลานเนี่ยดันให้สุดเลยนะทุ่มเทไปเลยครับลูกหลานเนี่ยต้องได้เรียนนะได้เรียนเนี่ยจะไม่โดนหลอกนะได้เรียนเนี่ยจะมีความรู้เรียนไว้ก่อนจะจบไม่จบหรือจะไปยากไม่ยากเปลี่ยนคณะลองดูไปเรื่อยๆแต่ป.ตรีเนี่ยเอาให้ได้ป.ตรีเนี่ยป.โทป.เอกเดี๋ยวว่ากันป.ตรีก่อนเอาป.ตรีไว้ก่อนยังไงการศึกษาก็สำคัญแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของถ้าใครฐานะยากจนเนี่ยนะมันไม่ยากเลยเดี๋ยวนี้กยศก็ช่วยได้ผมเองก็กู้กยศนะเนี่ยเด็กทุนกยศรุ่นแรกๆเลยนะบอกให้นะผมกู้กยศนี่ปี40นะก็เปิดโครงการมายุคนั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะผมเรียนปวชปี41ก็มีกยศแล้วกยศเนี่ยมันเริ่มมาจากปี40น่ะสมัยท่านชวนน่ะนะแล้วก็ผ่านท่านทักษิณมายุคนั้นก็ยังมีตลอดมาจนถึงปัจจุบันนี้กยศก็ยังมีนะแล้วผมก็ใช้หนี้ไปหมดแล้วด้วยวิธีการใช้หนี้กยศเนี่ยง่ายไม่ยากเลยดอกเบี้ย100%ต่อปีนับจากวันเรียนจบโอ้โหเงินกู้อะไรมันจะดีขนาดนี้กยศนะโอ้ไม่มีอีกแล้วเงินกู้ในประเทศนี้จะมีดอกเบี้ย100%นับจากวันที่เรียนจบแล้วก็อะไรรู้ไหมทำเรตติ้งการชำระหนี้15ปีให้อย่างดีเลยจากว่าเราเรียนจบมาเนี่ยปีต่อไปใช้หนี้เท่าไหร่เขาจะเริ่มจากน้อยไปหามากก็เริ่มจากเงินเดือนมากเงินจากเงินเดือนน้อยไปหาเงินเดือนมากโ
โหมันง่ายมากเลยมันโหเก็บของเก่าขายยังใช้หนี้กยศหมดอะเอาพูดจริงนะเดินเก็บขวัญในหมู่บ้านเนี่ยหาของเก่าแลกไข่จิงเจี้ยมอะไรก็ได้นะมันง่ายถ้าเราไปมองให้มันยากหรือเปล่าเราก็หาเงินใช้หนี้กยศไม่ได้นะแต่เป็นหนี้ก็ต้องใช้นะกยศนะผมสนับสนุนนะถ้าใครมีลูกมีหลานเจนใหม่อ่ะอย่าหนีการเรียนเลยนะถ้าไม่มีเงินนะครับก็กู้กยศเลยช่วยได้ผมก็เด็กกยศนะวัดแบบขนานเดี๋ยววินัยเลิศเกษมสนเดี๋ยววัดขนานอนุกรมเดี๋ยวมาทั้งสองแบบนั่นแหละเดี๋ยวทำให้ดูนะมันจะมีการบวกลบคูณหารค่าความต้านทานได้ทั้งแบบขนานและอนุกรมนี่แหละมันจะระบุตัวเสียได้เลยนะพิกัดการความเสี่ยงใดๆเนี่ยนะเมื่อกี้ไม่ต้องลบแบบอนุกรมเมื่อกี้เขาเฉลยกันไปแล้วเมื่อกี้ก็นอกเรื่องไปยาวนะครับความรู้ทั้งนั้นนะครับความรู้ทั้งนั้นนะผมเป็นห่วงนะเวลาผมฟังคอนเทนต์หรืออะไรที่เป็นเกี่ยวกับการศึกษาเนี่ยผมกลัวว่าทุกท่านจะเข้าใจผิดว่าไม่เรียนก็สำเร็จได้นะครับมันก็สำเร็จนะแต่ก็ต้องไปให้ถูกทางผมเองกว่าที่จะสำเร็จผมเรียนนะผมก็ป.ตรีนะฮะรามคำแหง ป.ตรีรามคำแหงนะครับป.ตรีรามคำแหง7 ปีครับ7 ปีนะ7 ปีรามนี่แหละยุคนั้นในตำนาน ยุคในตำนานเลยโอเคมาต่อกันนะอย่าลืมเช็คว่ามิเตอร์เราลงศูนย์เป๊ะไหมนะครับมิเตอร์ผมลงศูนย์ที่ 0.3 หรือ 0.2 นะวัดเทียบกราวจุดที่ช็อตเนี่ยเมื่อเทียบกราวเนี่ยเขาช็อตกี่โอห์มช็อต1โอห์มนะครับลบค่าที่คลาดเคลื่อนเมื่อกี้ไป 0.3 นะก็อยู่ประมาณ 0.9 นะ 0.9 โอห์มนะตอนนี้เราวัดตรงนี้นะครับได้ 0.9 โอห์มนะครับ 0.9 โอห์มนะไม่ใช่ 0.9 โวลต์นะครับ 0.9 โวลต์กับ 0.9 โอห์มมิเตอร์ดิจิตอลไม่เหมือนกันนะความหมายแบบนั้นเลยแหละวัดตรงนี้มันได้ 0.9 โอห์ม วัดเห็นแบบนี้แทงไฟเลยครับโมตู้อาการนี้ผมเจอมาเยอะแล้วนะแทงไฟเลยเจอตัวร้อนเอาออกคิดตังค์โอ้โหไม่ได้มันอาจจะซ่อมไม่ได้ก็ได้อาจจะซ่อมไม่ได้เพราะอะไรนะครับมันอาจจะลง CPU นะอาจจะลง CPU ครับอาจจะลง CPU อาจจะลงการ์ดจอนะเราจะต้องยกการ์ดจอนะต้องมีเครื่องยกมีต้นทุนมีความเสี่ยงพร้อมไหมแทงไฟเลยไม่ได้ก่อนที่เราจะแทงเราจะต้องมีทฤษฎีก่อนกำหนดทฤษฎีนิดนึงว่าสมมุติว่าเราแม่นเรื่องคอยแล้วใช่ไหมเราแม่นเรื่องคอยแล้วเรารู้แล้วว่าวงจรสวิตชิ่งเนี่ยเขาจัดแบบนี้นะครับจัดแบบนี้นะเราก็วัดค่าความต้านทานเนี่ยนะครับเราวัดค่าความต้านทานเนี่ยทุกคอยเลยนะไปวัดนะวัดเดี๋ยวเราจดไปเลยนะเดี๋ยวผมหากระดาษมานิดนึงนะก่อนที่พี่วินัยไม่ต้องลบครับทายผิดทายใหม่ได้นะทายผิดทายใหม่ได้นะครับยินดีต้อนรับนะครับพี่วินัยสำหรับท่านที่คอมเมนต์ได้นี่แสดงว่าติดตามมาไม่ต่ำกว่า1 อาทิตย์แล้ว ดีใจด้วยนะดีใจด้วย เราจดใส่กระดาษไว้ว่าความต้านทานเมื่อเทียบกราวเนี่ยเท่าไหร่จดไว้แบบนี้วิธีการทำโจทย์นะทำโจทย์
อันนี้คือโจทย์งานนะโจทย์งานก็โจทย์เอาไว้แบบนี้เราจะต้องรู้ตำแหน่งนะ3 โวลต์5 โวลต์PCH ก็CPU ก็ไม่ยากนะครับ CPU ไม่ยากเดี๋ยวเราวัดความต้านทานที่ CPU ก่อนเลยนะเนี่ย CPU นะครับมันก็จะอยู่ใกล้ CPU นั่นแหละเนี่ย CPU นะอยู่ใกล้ CPU เราจะต้องวัดความต้านทานเทียบกราวก่อนนะวัดที่คอยเทียบกราวเนี่ยเราจะรู้ว่าเจ้าตัวที่เขาช็อตเนี่ยมันไปผูกความสัมพันธ์กับวงจรไหนพี่โบกองจองสวัสดีครับสมาชิกนะครับสมาชิกนะวันนี้ก็มีงานปรึกษากันผมพูดไปแล้วกรณีของพี่ที่ต้นคลิปเลยนะครับเรื่องของแบตบวมเนี่ยสวิตชิ่งทั่วไปเนี่ยเขาจะดันสุดคือถ้าปลายทางรับกระแสได้มากมันจะอัดกระแสเข้านะครับวิธีการจำกัดกระแสเนี่ยเราจะต้องใช้ตัวต้านทานแบบใหญ่ๆนะคำนวณกระแสจากแรงดันแล้วก็เราจะให้เขาชาร์จกี่แอมป์ใช้ค่าความต้านทานเท่านั้นช่วยได้นะครับต้องคุมกระแสชาร์จไม่งั้นแบตจะบวมเพราะว่าสวิตชิ่งทั่วไปเขาจะดันสุดบางทีสเปคสวิตชิ่งเขาบอกว่าชาร์จ 1.8 แอมป์แม็กจริงๆไม่ใช่บางทีก็อาจจะดันสุดมากกว่านั้นนะครับมันจะมีวงจรที่คลายประจุเดี๋ยวพี่ไปไล่วงจรที่เราถ่ายรูปกันมาเดี๋ยวพี่หาคำตอบเดี๋ยวถ่ายรูปส่งมาให้ผมเดี๋ยวผมช่วยวิเคราะห์เขาจะใช้ไตแอกเนี่ยในการดิสชาร์จนะครับช่วยในการเอากระแสเกินทิ้งเลยมันจะคล้ายกับ RL นั่นแหละโหลด RL ไตแอกที่อยู่ฝั่งเอาพุตก็จะเหมือนกับ RL เขาเรียกว่าโหลดกินไฟฟรีมันจะทำการดิสชาร์จกระแสลงเพื่อไม่ให้กระแสปลายทางมากเดี๋ยวเรามาพูดกันจริงๆผมเจอวงจรแบบนี้เยอะเลยนะใน Power Supply แต่บางทีผมยังไม่ได้พูดนะครับมันมีอะไรเยอะเลยครับวงจรนะมันมีหลายพันธุกรรมมากแต่เราจะต้องไล่วงจรมาให้ได้ไล่วงจรมาได้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะเดี๋ยวเราไปวัดความต้านทาน CPU ก่อนนะความต้านทาน CPU มันอยู่เป็นชิปแบบนี้เราวัดไม่ได้นะครับส่วนมากเขาจะนิยมวัดที่หน่วยจ่ายไฟเลยนะครับวัดที่หน่วยจ่ายไฟเลยก็คือวัดที่คอยตรงนี้นี่วัดที่คอยวัดเทียบกราวนะครับวัดเลยนะวัดที่คอยได้กี่โอห์มนะครับอันนี้ไม่ได้อันนี้จับกราวไม่ได้นะผมจับกราวตรงนี้นะครับ CPU ได้4โอห์มไม่เท่ากับตรงไฟสูงแบบนี้ก็มีลุ้นนะ CPU ได้4โอห์มนะ CPU ได้4โอห์มถามว่าเราจะต้องวัดทุก L ไหมครับ L ตัวนี้มันขนานกันเราวัด L ตัวนี้ก็เทียบเท่ากับเราวัด L ตัวนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็วัดเป็นตัวเดียวได้ขอบคุณครับมีอะไรค่อยๆไล่วงจรไปนะพี่โบกองจองแล้วก็วาดไดอะแกรมมาแลกเปลี่ยนนะเดี๋ยวผมบอกเลยแล้วมาหาคำตอบกันนะครับเรื่องกระแสชาร์จเกินไม่ใช่ปัญหาแต่สวิตชิ่งทั่วไปเนี่ยเขาจะดันสุดอย่างเดียวเขาคุมแรงดันได้อย่างเดียวเขาจะคุมกระแสไม่ได้มันจะมีสวิตชิ่งขั้นเทพพวกตัว 3,000 คุมกระแสได้แต่แบบนั้นก็มีต้นทุนแต่ถ้าเราจะใช้สวิตชิ่งธรรมดาเนี่ยเราต้องใช้ R เซรามิกเข้ามาช่วยครับคุมกระแสชาร์จได้สูตร I เท่ากับ V ส่วน R ครับคำนวณย้อนกลับไปกลับมาย้ายสมการย้ายข้างไปย้ายข้างมาก็จบแล้วแต่อย่าไปคูณสมการด้วย0นะ0เท่ากับ0อันนั้นไม่ใช่นะความต้านทาน CPU นะ 4.8 โอห์มนะแต่ว่าเราลบ 0.3 เนาะเหลือ 4.5 นะครับเขียนไว้ก่อนนะครับ ผมเขียนตรงนี้นะข้างล่างผมเขียนตรงนี้นะ CPU นะครับ CPU 1แล้วกันเนาะเพราะว่ามีหลายคอยเท่ากับ 4.5 โอห์มนะ 4R5 นะครับผมเขียนว่า 4R5 ทนความช้าไปก่อนนะในการอธิบายนะครับเดี๋ยวงบประมาณซื้อไมค์ก็โอ้โหไมค์ซื้อมาก็ไม่เป็นไปตามคาดเลยไมค์ดีมันก็แพงเหลือเกินไอ้ไ
ไมค์ตัวละ200 ถึง 500 บาทโอ้ก็เสียงแห้งเสียงไมค์จากลาโป้เนี่ยเว็บแคมเนี่ยยังเสียงดีกว่าอีกโอ้ผมก็ปวดหัวเลยเรื่องไมค์นะช่วงนี้ก็คงออกกำลังกายแล้วก็พยายามฝึกพูดจากหน้าท้องนะฝึกตะเบงเขาจะไม่ให้ใช้คอพูดนะเวลาพูดเยอะเขาจะต้องฝึกโดยใช้เขาจะฝึกโดยใช้ท้องฝึกโดยใช้ท้องพูดยังไงโอ้โหต้องไปฝึกอะสำหรับคนพูดเยอะเนี่ยเขาจะไม่ให้ใช้คอเนี่ยพูดหลอดกล่องเสียงมันจะอักเสบเขาจะให้ใช้ท้องเนี่ย2-3 วันมาเนี่ยผมไม่ได้ไอแล้วก็ดีขึ้นเยอะนะพยายามฝึกพูดจากหน้าท้องแล้วก็ไปออกกำลังกายนะครับสังเกตว่าเวลาเราทำคลิปอะอัดซ่อมคลิปหนึ่งโอ้โหมหาศาลเลยนะเดี๋ยวต้องฝึกนะน่าจะดีขึ้น CPU นะ 4.5 โอห์มนะอันนี้คือ CPU ตัวที่1นะชุดที่2ก็คือชุดนี้นะครับชุดนี้สังเกตว่าไฟเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่กับชุดนี้นะสังเกต L มาเนี่ยตัวเนี้ยมันจะมาผูกกับตัวนี้นะ L ตัวเนี้ยนะก็จะขนานกับ L ตัวนี้แล้วก็มาขนานกับ L ตัวนี้เนี่ยมันจะขนาน3เลยอันนี้ขนาน2อันนี้ขนาน3ขนาน3วิ่งฟิลเตอร์นะฟิลเตอร์ไปไหนนี่เข้า CPU นะครับอ้าวตัวทีไม่เห็นจอตัวทีโอ้ยเดี๋ยวเอาใหม่นะโอ้เมื่อกี้เฟรมสำคัญนะเฟรมสำคัญแหมไปอันนี้คอยนะครับคอยเขาผูกกันขนานกันเนี่ยมันก็วิ่งเข้าไปตรงนี้เส้นหนึ่งนะ คอยตรงนี้ขนานกับตัวนี้แล้วก็ขนานกันตัวนี้คอย3ตัวนี้ขนานกันวัดตัวไหนก็ได้นะเส้นนี้วัดขนานกันเนี่ยถือว่าเป็น1ชุดอันนี้เราเรียกว่าวงจรขนานวงจรขนานคือมันจะขนานเรียงกันเนี่ยวัดตรงไหนก็มีค่าเท่ากันนะขนานแล้วไปไหนล่ะเนี่ยมันก็จะมาฟิลเตอร์ด้วย C นะฟิลเตอร์ด้วย C เนี่ยก็วิ่งมานี่วิ่งมาด้านนี้เนี่ยวิ่งมาด้านนี้ก็วิ่งนี่เข้า CPU ใช้ไฟเยอะนะไฟ1 โวลต์ CPU เนี่ย5 แอมป์5 แอมป์ 7 แอมป์เนี่ยสบายนะครับวัดนะครับ วัดเทียบกราวนะถามว่าถ้าเกิดเราไม่ได้วัดที่ L เราจะวัดตรงไหนได้นะเพราะปลายทางมันจะวิ่งไปที่ C อยู่แล้วเราก็วัดที่ C ได้เลยนะครับได้ 2.7 โอห์มนะครับลบความคลาดเคลื่อนของมิเตอร์ 0.3 นะก็ได้ 2.3 โอห์มนะ 2.3 โอห์มผมเขียนว่า CPU 2นะครับ CPU 2เท่ากับ2 R 3นะครับวันนี้ก็ไม่น่าจะเกินเที่ยงคืนหรอกนะครับไม่น่าจะเกินเที่ยงคืนนะครับต่อไปเลยนะครับคอยตรงนี้คือคอยอะไรนะครับแล้วก็แหวกนิดนึงเนี่ยแหวกนิดนึงเนี่ยเส้นไฟมันไปไหนเนี่ยเส้นไฟมันไปข้างล่างเนี่ยไปข้างล่างแล้วมันไปไหนล่ะเนี่ยมันเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยมันเลี้ยวซ้ายมันมาเสร็จปั๊บมันเลี้ยวซ้ายมันก็ลงไปทางเนี้ยไฟตัวนี้ก็คือไฟ CPU นั่นแหละแต่มันจะเป็นไฟชุดแรกนะครับไฟตัวนี้เราเรียกว่าไฟ Supervisor นะหรือ VCC SA นะครับถ้าใครซ่อมแล็ปท็อปมาเยอะก็จะรู้นะครับส่วนถ้าใครมาใหม่อยากจะซ่อมนะครับในอินเทอร์เน็ตมี Data Sheet เยอะแยะเลยไปหาค้นแล้วมาอ่านสักตัวหนึ่งก็รู้แทบทั้งหมดแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นวงจรลักษณะเดียวกันนะครับไฟ VCC SA นี่ก็สำคัญนะเรามาดูความต้านทานมาเทียบกราวกันนะครับ16 โอห์มนะครับจดไว้เลยครับCP เดี๋ยวตัวทีนะ CPU
CPU ตัวที่3นะ16 โอห์มนะครับเทียบกราวนะคราวนี้เราก็มาแรมของการ์ดจอนะครับแรมของการ์ดจอเนี่ยมันก็จะวางอยู่ใกล้แรมนะครับเราก็พอเดาได้บางอย่างเราก็เดานะครับบางอย่างเราก็ประมาณการนะครับหลักการนี้แรมการ์ดจอ41 โอห์มนะครับจดเอาไว้ครับ Gนะ GPU แรมเท่าไหร่กี่โอห์มนะวัดเทียบกราวนะวัดเทียบกราวเป็นการอนุกรมนะวัดเทียบกราวเป็นวงจรอนุกรมนะครับ41 โอห์มนะก็ประมาณ40 โอห์มนะครับลบให้เขานิดนึงนะครับ40 โอห์มเพราะว่าความต้านทานเขาสูงนะครับความต้านทานสูงเราก็ประมาณการได้นะครับจดไม่ต้องตรงก็ได้แล้วคราวนี้มาคอยที่เป็นตัวนี้นี่คอยตัวเนี้ยมันก็ขนานกันนะครับกล้องผมเขาจะใหญ่หน่อยนะครับจะพยายามไม่นอนดึกครับก็เฉพาะกรณีสำคัญนะครับเดี๋ยวอันเนี้ยเราพามาวัดก่อนนะครับเดี๋ยวการซ่อมอะไรเนี้ยเดี๋ยวมาต่อพวกนี้เดี๋ยวเอาพิกัดการวัดแล้วก็การบวกลบค่าความต้านทานได้ก่อนนะครับขอบคุณมากเลยนะครับคอยตัวเนี้ยเขาขนานกันแล้วก็นับเป็น1นะเส้นไฟมันไปไหนแล้วก็ตามไปนี่มันมานี่นะมาใครครับนี่ NVIDIA กำลังดังเลยช่วงนี้ กำลังดังเลยนะกำลังดังมันไม่ดังได้ยังไงนะครับ ไม่ดังได้ยังไงการ์ดจอมีแค่2 ค่าย3 ค่าย NVIDIA ก็ทำการ์ดจอมาตั้งนานแล้วมันจะไม่ดังได้ยังไงนะครับใครก็ NVIDIA ใครก็ NVIDIA ช่วงนี้ มีเหตุผลนะมีเหตุผลนะทำไมถึงเชียร์กันจังนะครับเขาทำการ์ดจอมาตั้งนานแล้วเขามีความเชี่ยวชาญสูงนะครับสมัยก่อนใครใส่การ์ดจอ NVIDIA เนี่ยควบคู่กับพวก Intel เล่นSF สมัยก่อนนะสมัยก่อนก็เกม SF นะเกมออนไลน์ยิงปืนสมัยก่อนโอ้ภาพสวยเลยนะครับทำมาตั้งนานแล้วนะครับ วัดนิดนึงนะครับ1 โอห์ม1 โอห์ม1 โอห์มนะ 0.9 0.9 ลบ 0.3 ก็คือเหลือประมาณสัก 0.6 หรือ 0.7 อ่ะผมตีให้ 0.7 ละกันนะ G P U 0 R ทำไมเราเขียนว่า 0R7 นะครับ 0R7 ก็คือ 0.7 นั่นแหละนะเราจะเขียนว่า 0.7R ก็ได้นะครับไม่ผิดนะวัดต่ออีกนิดนึงนะครับอีกนิดนึงนะครับคอยของตัวนี้นะตัวนี้มันเป็นไฟที่วิ่งใกล้ชิดตัวนี้นะครับก็เขาเป็นไฟเลี้ยงตัวนี้แหละนะมันอยู่ใกล้ตัวไหนเขาจะจัดวงจรแบบนั้นนะครับเราก็วัดเทียบกราวเลยนะครับวัดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ56นะครับPCH นะ56นะครับแล้วก็จดเอาไว้นะครับจดเอาไว้นะ PCH 56 โอห์มนะครับ56อย่างคอยหนึ่งนะอันนี้แรมนะตัวนี้นะไฟแรมนะครับไฟแรมกี่โอห์มครับนะครับมันอยู่ใกล้ตัวไหนมักจะเป็นไฟตัวนั้นนะแทบไม่ต้องจำเลยนะครับไม่ต้องจำตำแหน่งใช้ common sense 223 โอห์มนะครับ223 โอห์มนะครับขึ้นบรรทัดใหม่เลยแรม223 R นะครับค่าความต้านทานนะเมื่อเทียบกราวนะครับก็จะเหลือ2 คอยแล้ว
2 คอยเนี่ยตัวนี้เป็นเขาใช้ C 6.3 โวลต์นะ C 6.3 มันคู่กันเลยแต่สังเกต C ตัวนี้นะครับเขาจะไม่ขนานกับตัวนี้นะมันเป็นคนละชุดนะเขาเรียกว่าไฟ3 โวลต์กับ5 โวลต์นะเป็นมาตรฐานนะเราไม่ต้องไปสนใจว่าไฟตรงไหนจะ3 โวลต์5 โวลต์เราจะหาตัวช็อตนะเราก็วัดไปเลยครับวัดที่ C นี่ก็ได้วัดที่ C นี่ 2.6K โอ้แทบไม่ต้องจดเลยครับ 2.6K ตัวนี้ 3.9K 10K โอ้ตัวนี้ก็ไม่ต้องจดเลยเจอลักษณะนี้ไม่ต้องจดนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับส่วนที่ช็อตเลยนะไม่ได้เกี่ยวเลยเพราะว่าอะไรมาตรฐานของการสวิตช์เนี่ยเขาจะสวิตช์ผ่านมอสเฟตแล้วก็สวิตช์ให้คอยใช่ไหมแล้วก็มาฟิลเตอร์ด้วย C ถ้าว่าฝั่งนี้มันช็อตเนี่ยมันจะต้องได้1 โอห์มเท่ากับตัวที่มันช็อตนะคราวนี้เราก็มาดูโจทย์นะครับเรามาดูโจทย์ว่าเราวัดตรงนี้มันได้ 0.9 โอห์มนะครับมีส่วนตรงไหนที่มันใกล้ 0.9 โอห์มบ้างนะครับใกล้ไหมชิปการ์ดจอเนี่ยได้ 0.7 โอห์มเนี่ยใกล้ที่สุดเลยใกล้ที่สุดนะครับสมมติว่า CPU เนี่ยสมมติว่ากราฟิกเนี่ยหรือ NVIDIA เนี่ยตรงนี้นะภาพผมใหญ่หน่อยนะเพราะว่าเลนผมใช้เลนแบบมาโครนะผมขยายแบบดันสุดเหมือนกันนี่ก็ชอบดันสุดเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนเลนใหม่เป็นเลนวายนะให้มันวายขึ้นมาอีกหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวเอาแบบนี้ไปก่อนนะครับเลนก็ประมาณ400 กว่าบาทโอ้เป็นตังค์หมดเลย เดี๋ยวรอเงินก่อนโอ้เงินยังไม่มานะครับคอยตรงเนี้ยนะครับคือคอยการ์ดจอนะคอยการ์ดจอนะเขามีค่าความต้านทานเนี่ยระหว่างกราวนะเขามีค่าความต้านทานระหว่างกราวเนี่ย 0.7 โอห์มนะเนี่ยเราลบ 0.3 ด้วยนะฮะลบ 0.3 ก็คือนี่ลบ 0.3 คือค่าที่มิเตอร์มันชนกันนะครับก็คือแบตอ่อนนั่นแหละแบตอ่อนจริงๆแล้วมันก็ได้ 0.7 นะ 0.7 โอห์มนะครับแล้วคันนี้แต่ไฟสูงเราเนี่ยไฟสูงเรามันช็อตอยู่ 0.9 นะครับเนี่ยไฟสูงเราเนี่ยเมื่อเทียบกลางมันช็อตอยู่ 0.9 โอห์มเนี่ยเห็นไหมมันใกล้เคียงอันนี้ 1.1 ลบ 0.3 ก็ประมาณ 0.9 นะครับเนี่ยใกล้เคียงนะครับสมมติว่า สมมติว่าถ้าเราเจอแบบนี้ในวงจรเนี่ยเราจะตีโจทย์ยังไงล่ะนะครับสมมติว่าพอเราวัดมาถึงคอยสมมติว่าเวลาเราวัดมาถึงคอยกราฟิกเนี่ยเราจะตีโจทย์ยังไงนะครับอันนี้คือกรณีที่สำหรับมือใหม่ที่จะวิเคราะห์นะที่ชอบการวิเคราะห์สำหรับมือเก่าเนี่ยก็อาจจะโสเลยโสแทงไฟ อาจจะไม่ได้ก็ได้นะถ้าไม่คำนวณก่อนนี่แทงไฟนี่เสียหายนะแต่ถ้าเราคำนวณก่อนอะอย่างน้อยอะมันจะระบุตัวได้นะเราจะรู้ว่าไอ้กราฟิกเนี่ยเราจะรู้ว่าเจ้า GPU เนี่ยที่ว่ามันมีความต้านทานต่ำเนี่ยไอ้วงจรตรงนี้มันปกติหรือวงจรตรงนี้มันช็อตแล้วมันลงกาวฝั่งนี้เห็นไหมโจทย์มาแล้วเข้าเรื่องแล้วเดี๋ยวผมลบก่อนนะยางลบอยู่ไหนยางลบทำไมมันเล็กจังยางลบเล็กมากเดี๋ยวโอ้ยเนาะขยายยางลบยังไงโอ้ชีวิตก็จะได้แต่ละเรื่องนะเขียนใหญ่ๆเลยผมเขียนว่า GPU นะ GPU เนี่ยย่อมาจาก Graphic Processing Unit นะ
เราจะเรียกกันในภาษาที่มันจะมี CPU กับ GPU CPU คือ Control Processing Unit ก็คือ Intel นั่นแหละที่เราพูดถึงก็คือการ์ด CPU Intel แต่พอเราพูดถึง GPU เนี่ยก็คือ AMD Nvidia ที่เป็นการ์ดจอค่ายฟ้าเป็นการ์ดจอค่ายเขียวค่ายแดงนะครับตัวที่เราสงสัยเนี่ยก็คือ GPU มัน 0.7 โอห์มวงจรตรงเนี้ยครับเนี่ยวงจร MOSFET ตรงเนี้ยกับ MOSFET ตัวเนี้ยเขาอาจจะช็อตครับช็อตแล้วดึงไฟตรงเนี้ยให้ลงกราวไปเลยค่าความต้านทานตรงเนี้ยจึงได้ 0.9 ค่าความต้านทานตรงเนี้ยจึงได้ 0.9 แล้วทำไมวัดตรงเนี้ยมันได้ 0.7 ล่ะนะครับวัดตรงนี้มันได้ 0.7 นะอันนี้คือสมมติฐานนะมันได้ 0.7 โอห์มก็เพราะว่าตรงเนี้ยมันอยู่ใกล้กาวไงพออยู่ใกล้กาวเนี่ยเวลาช็อตเนี่ยมันก็จะดูต่ำอันนี้คือสมมตินะสมมติฐานนะช็อตเนี่ยมันดูต่ำเพราะว่าตัวเนี้ยเขาช็อตเนี่ยเวลาเขาช็อตเนี่ยเขาอาจจะมีค่าความต้านทานคือไม่ได้ช็อต0ไงเป็น 0.2 เนี่ยพอ 0.2 บวกกับตรงเนี้ยตรงนี้คือตรงนี้คือช็อต 0.7 นะ 0.7 ใช่ไหม 0.7 ตรงนี้ช็อต 0.2 ไอจอมมอสเฟตตัวเนี้ยช็อตแล้วมันมีค่าคงค้างอยู่ที่ 0.2 โอห์มไงเมื่อรวม 0.2 โอห์มกับ 0.7 โอห์มเนี่ยถึงกราวอยู่ที่ 0.9 โวลต์และที่ตำแหน่งที่เราวัดตรงฟิลด์มันพอเป็นไปได้ไหมทฤษฎีบอกว่ามันพอเป็นไปได้ครับจนเมื่อเราจะทำลายทฤษฎีนี้เราจะต้องมีการวัดขนานครับเราวัดตรงนี้นะวัดตรงนี้นะเมื่อเทียบกราวเนี่ยเราเรียกว่าการวัดอนุกรมอนุกรมกับวงจรเพราะว่ามันเทียบกราวไงแต่เราจะต้องอาศัยการวัดขนานเข้ามาช่วยนะครับวัดขนานอุปกรณ์แต่ก็ไม่เชิงว่าขนานดีหรอกเขาเรียกว่าเป็นการอนุกรมนั่นแหละแต่มันเป็นการวัดค่อมอุปกรณ์นะครับเราวัดอนุกรมเนี่ยตั้งแต่จุดตรงนี้นะจินตนาการวงจรให้ออกนะครับมันได้เท่ากับ 0.9 นะ 0.9 โอห์มนะครับให้เราวัดตรงนี้ครับมันจะบอกได้เลยนะครับให้วัดตรงนี้เลยวัดค่อมตรงนี้บวกจับนี่แล้วก็ลบจับนี่นะครับวัดค่อมระหว่างไฟบวกตรงที่มันช็อตนี่แหละวัดค่อมไปกับไอ้เจ้าคอยตำแหน่ง GPU เลยนะครับถ้ามันเห็นค่าความต้านทานนะครับ ถ้ามันเห็นค่าความต้านทานที่ต่ำกว่า 0.9 นะครับวงจรนี้มีสิทธิ์ช็อตได้เราจะต้องลอยวงจรออกแต่ถ้าวัดดูแล้วความต้านทานค่อมระหว่าง MOSFET Q1 เนี่ยของเนี่ย MOSFET Q1 นะ MOSFET Q1 เนี่ยจะสวิตช์เข้าคอยแล้วก็ดิสชาร์จด้วย L ตัวนี้ดิสชาร์จด้วยMOSFET ตัวนี้เดี๋ยวสลับหน้าจอไม่ทันพูดผิดเอาใหม่นะเอาใหม่ให้เราวัดคอม MOSFET ตรงนี้นะวัดคอม MOSFET ไปเลยนะครับถ้าความต้านทานระหว่างวงจรเนี่ยเขาสูงกว่าค่าการช็อตแสดงว่าวงจรตรงเนี้ยไอ้ที่ L 0.7 โอห์มเนี่ยแสดงว่าวงจรตรงเนี้ยเขาไม่ได้มีปัญหาก็แสดงว่าเส้นทางไฟ19มีปัญหาอย่างเดียวเราก็แทงไฟแล้วหา4ช็อตได้เลยนะครับอันนี้คือการเซฟการคำนวณการเซฟวงจรนะครับว่าความเสี่ยงเนี่ยมันไม่ได้มาทาง GPU แล้วนะความเสี่ยงมันไปทางอื่นเราถึงจะแทงไฟได้นะครับวัดคอม MOSFET ตัวนี้ไปเลยนะ MOSFET ไอตัวนี้เนี่ยถ้าผมวงก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยวัดคอมตรงนี้เลยนะครับ แล้วคราวนี้มันอยู่ในวงจรเนี่ยมันคือ MOSFET ตัวไหนล่ะคราวนี้เห็นไหม
มันคือมอสเฟตตัวไหนล่ะเห็นไหมมอสเฟตเอ็นชแนลเนี่ยขาหนึ่งเนี่ยคือขาอะไรขาซอสนะใช่ปะอันนี้คือขาหนึ่งขาหนึ่งเป็นขาเกตขาหนึ่งเป็นขาเกตขาสองสามสี่เป็นขาซอสเหมือนกับตัวนี้ไหมไม่เหมือนนะทำไมไม่เหมือนล่ะกันนี่ เนี่ยอันนี้หรือว่าอันนี้มันเป็น MOSFET P channel มันเป็น MOSFET P channel เหรอไม่น่าจะใช่มั้งหรือว่าเป็น MOSFET คนละเบอร์MOSFET คนละเบอร์ไหมเราไปค้นก็ได้หรือเราจะวัดก็ได้อยากรู้ว่าเป็น MOSFET P channel ไหมก็เอาบวกจับทางนี้ถ้าบวกจับทางนี้แล้ววัดไปขาซอสได้เป็นค่าไดโอดแสดงว่าเป็น MOSFET P channel แต่อันนี้ไม่ใช่ P นะอันนี้เป็น N นะครับเนี่ยนี่เป็น MOSFET N นะเนี่ยเห็นไหม N channel จะวัดซอสมาเดนได้เนี่ย N channel นะครับวัดซอสมาเดนได้นี่คือขาซอสนี่คือขาเดนนะอันนี้ N แน่แต่มาดูตัวนี้นะครับมาดูตัวนี้ให้ดู MOSFET กราฟิกการ์ดนะครับปัญหาแล้วนะครับปัญหาแล้วทฤษฎีที่เราเรียนมาทฤษฎีที่เราเรียนมาเดี๋ยวหรือว่าผมสับสนไม่ใช่นะไม่สับสนนี่คือขาหนึ่ง2 3เนี่ยเป็นขาซอสนะ1 2 3เป็นซอสนะมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้1 2 3เป็นซอสนะท่องไว้นะ1 2 3เป็นซอสนะ1 2 3เป็นซอสแต่อันนี้ขาหนึ่งอยู่ตรงนี้ ขาหนึ่งอยู่ตรงนี้แต่เล็งดูดีๆเนี่ยขาหนึ่งเป็นขาเกตเนี่ยเห็นไหมแล้วมันเป็น MOSFET อะไรล่ะเวลา MOSFET ที่เขาเอามาสวิตช์ต้องเป็น N channel นะมันจะต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันเนี่ยแต่ขาหนึ่งเนี่ยจะต้องเป็นขาซอสนะ1 2 3เป็นซอสขา4เป็นขาเกตแต่อันนี้ขาหนึ่งเป็นขาเกตไปค้นเบอร์6984นะครับเราก็จะได้รู้นะครับมันน่าจะเป็น Dual FET แน่เลยตัวนี้ผมว่าเดี๋ยวผมขอค้นแป๊บนึงนะ6984นะครับ6984 Data Sheet นะ AON 6984ชัดเลยนะครับเป็น MOSFET แบบ Dual FET นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะมาแล้วนะครับนี่ขาหนึ่งเป็นขาเกตจริงๆแต่มันเป็น Dual FET ครับข้างในเนี่ย1ตัวเนี่ยข้างใน1ตัวเนี่ยจะมี MOSFET อยู่2ตัวเป็น Dual FET นะครับขาเกตแสดงว่า2ตัวเนี้ยอาจจะเป็น MOSFET ที่ขนานกันนะครับเพราะว่ามันเป็น Dual FET ไงมันสเปคเหมือนกันเขาก็ต้องวางขนานกันเพราะว่า Dual FET มันใช้สวิตช์ได้พอดีได้ตรงเลยเขาก็เลยใช้ขนานกันขาหนึ่งก็เลยเป็นขาเกตไงเห็นไหมมันจะไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันกับซิงเกิลเฟตนะเขาใช้2ตัวเนี้ยขนานกันแล้วสวิตช์เข้า L เลยแล้วก็ในตัวนี้แหละก็จะมี Q2 MOSFET เนี่ยถ้าใครเนี่ยอันนี้ก็คือ Q1 เนี่ย Q1 Q2 เนี่ยเห็นไหมวงจรก็จะไม่เหมือนกันแล้วนะเนี่ยมันเป็น Dual FET นะมี MOSFET 2ตัวขาเกตนะครับขา2 3 4เนี่ยเป็นเดน1เนี่ยจะนิยมเป็นไฟเข้านะครับหรือไฟ19นะเดน1นะขา2 3 4นะครับเพราะฉะนั้นขา2 3 4จะต้องเป็นไฟเข้าแน่นะครับแล้วเวลาสวิตช์เนี่ยจุด L เนี่ยเขาจะต่อกับจุดเฟสนะจุดเฟสเขาจะเรียกว่า S1 กับ D2 นะ S1 ก็คือซอส1แล้วก็เดนอันที่2ก็คือท้องนะครับท้องตรงนี้นะท้องตรงนี้เราเรียกว่าจุดร่วมนะหรือ common
คอมมอนระหว่างขาซอส Q1 นะครับกับขาเดน Q2 นะครับตรงนี้นะแล้วเวลาที่เขาต่อ L เนี่ยเขาจะเอา L เนี่ยมาต่อกับตรงนี้แล้วก็ขาซอส2เนี่ยก็ไปลงกราวนะครับส่วนขาเกต2ก็ควบคุมการปิดเปิดของ MOSFET Q2 นะครับเขาจะรวมกันนะครับอันนี้ไปทำกับไปคิดเป็นการบ้านนะครับคิดเป็นการบ้านเซิร์ชนะ6984นะไปท่องจำไว้เลยนะครับ ท่องจำเลยนะนี่มา6984ขา1คือขาเกตนะครับขา2 3 4เนี่ยเป็นขาเดรนของ Q1 ขาเดรนของ Q1 ขาเดรนของ Q1 นะครับอันนี้ก็คือ Q1 โดยปกติแล้วก็จะแตกกับไฟ19ถูกไหมถ้ามันแตกกับไฟ19จริงนะครับเวลาวัดเทียบไฟ19มันจะต้องได้ 0.3 โอห์มนะของมิเตอร์ตัวนี้นะเราก็วัดเลยนะครับเราก็วัดเทียบกับฟิลนะครับเทียบกับฟิลอันนี้เราเรียกว่าการวัดขนานนะเวลาเราจะรู้ว่าขา2 3 4เนี่ยเป็นขาเดรน1แล้วแตกกับไฟ19จริงไหมเนี่ยเราจะต้องวัดขนานกระทบยอดกับไฟ19นะวิธีการนี้เราเรียกว่าการวัดขนานนะอันนี้คือไม่ใช่การวัดอนุกรมเป็นการวัดขนานวงจรเพื่อหาเส้นทางที่ขาดนะครับวัดขนานเป็นยังไงนี่ไงเราก็วัดจากฟิลเนี่ยวัดจากฟิลโอ้มันสุดแล้ววัดจากฟิลเทียบกับฟิลนี่แหละนี่ไม่ใช่พูดผิดวัดจากฟิลนะครับวัดจากตรงนี้เนี่ยไอ้ตำแหน่งฟิลตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวนะวัดจากฟิลตรงนี้เนี่ยวัดจากฟิลตรงนี้เนี่ยวัดจากฟิลตรงนี้นะเทียบกับตำแหน่งที่อยู่หน้าที่เราสงสัยว่ามันเป็นไฟ19เนี่ยก็เทียบกันวัดเนี่ยถ้ามันถึงกันก็แสดงว่ามันเป็นเส้นเดียวกันประมาณนี้เราเรียกว่าการวัดขนานเนี่ยจะมีประโยชน์คือเราจะหาเส้นทางที่ขาดได้หรือเชื่อมต่อกันได้ส่วนวัดอนุกรมก็คือวัดแนวตั้งหรือการวัดค่าความต้านทานเทียบกล่าวส่วนการวัดขนานเนี่ยเป็นการวัดเส้นวงจรขนานวงจรตัวต้านทานอะไรอย่างเงี้ย เรารู้ตำแหน่งฟิลนะครับเรารู้ตำแหน่งฟิลนะหรือจุดตรงนี้เป็นไฟ19นะผมก็วัดเทียบตรงนี้ได้เลยนะอันนี้เป็นขั้วลบผมก็จับเอาไว้แล้วผมก็มาจับตรงที่ไฟที่ผมสงสัยว่าจะเป็นไฟ19โวลต์จริงไหมนะครับวัดย่านโอห์มนะครับโอเคเดี๋ยวเอาใหม่นะเมื่อกี้ไม่เห็นใช่ไหมผมวัดตรงนี้นี่เมื่อกี้ไม่เห็นนะนี่อันเนี้ยคือไฟ19เราจิ้มตรงนี้นะเพื่อจะกำหนดเส้นทางว่ามันใช้ไฟ19โวลต์ไหมไอที่หน้ามอสเฟตตรงนี้แล้วก็เลื่อนมาขา2 3 4เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นขาเดรน1ใช่ไหมเดรน1เดี๋ยวโทษทีเดี๋ยวนะไม่ใช่แล้วโอ้ยโทษทีไม่ควบคุมสไลด์ยากเมื่อกี้คือเราจะวัดว่าไฟตรงเนี้ยไฟตรงเนี้ยมันเป็นไฟ19จริงไหมที่ขา2ขา3นะใช่ไหม2 3 4เราจะวัดว่ามันเป็นไฟ19จริงไหมเนี่ยเราก็ต้องหาที่จับว่า
ว่าตรงไหนเนี่ยมันเป็นไฟ19จริงๆนะในวงจรนะครับตรงไหนเป็นไฟ19จริงๆเนี่ยก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นไฟ19จริงๆนะครับแล้วก็จับตรงนี้เลยเป็นไฟ19แล้วก็เลื่อนมาปั๊บนะครับเลื่อนมาปั๊บแล้วก็ตำแหน่งที่เราสงสัยว่าเป็นไฟ19คือขา2ขา3ขา4นะเพราะว่าสเปคตัวเนี้ยมันบอกว่าเป็นเดรน1นะเดรน1ก็จะต่อกับไฟ19อยู่แล้วนะถ้าใช่มันจะต้อง0โอห์มนะใช่หรือเปล่าครับใช่วัดย่านโอห์มเลย 0.3 นะแสดงว่าเป็นเส้นเดียวกันนะคราวนี้เรามาถึงจุดมอสเฟตตรงนี้แล้วนะครับเพราะว่าจุดคอยตัวนี้มัน 0.7 โอห์มนะครับมันใกล้เคียงกับไอ้จุดที่ช็อตเราจะวัดหาว่าจุดตรงนี้เขามีปัญหาไหมนะก็แค่วัดคอมขนานมอสเฟตตัวนี้นิดเดียวนะครับก็คือให้เราวัดระหว่างเดน1นะครับกับซอส1นะเดน1กับซอส1นะก็คือซอส1ก็คือตรงนี้ก็คือ L นั่นแหละเนี่ยวัดตรงนี้นี่เทียบกับตรงนี้นี่วัดตรงนี้นี่วัดเดน1เนี่ยเทียบกับ L เลยนะครับ L ก็คือตรงนี้นี่ L วัดเดน1นะเดน1ก็คือตรงนี้นี่วัดเดน1เทียบ L ถ้าเขาแบบได้ค่าความต้านทานที่สูงกว่าการช็อตของไฟสูงนะครับแสดงว่าจุดตรงนี้ไม่มีปัญหาครับถึงจะแทงไฟได้นะเราจะบวกลบกันแล้วนะครับวัดเทียบคอยเลยครับคอยเราวัดตรงนี้ก็ได้ครับวัดตรงคาปาเนี่ยเพราะว่าคาปาก็คือคอยก็มานี่อยู่แล้วนะวัดเทียบเลยครับได้กี่โอห์มรอดตัวไป 1.8 นะ 1.8 ลบความคลาดเคลื่อนของมิเตอร์ 0.3 นะครับก็ได้ประมาณ 1.5 นะเราวัดคอมไปแล้ว ผมวัดคอมตรงนี้นะเดี๋ยวผมเขียนใหม่นะเนี่ยผมวัดความต้านทานตรงนี้นี่เทียบกับตรงนี้นะครับได้ 1.5 โอห์มนะครับ ได้ 1.5 โอห์มตัวนี้ช็อตไหมตัวนี้ช็อตไหมโทษที ตัวนี้ไม่ได้ช็อตนะครับเพราะว่าความต้านทานเนี่ยเวลาที่เราวัดค่อมตรงเนี้ยความต้านทานเนี่ยมันจะวิ่งไปทางอื่นนะมันวิ่งไปไหนบ้างนะครับ1เลยนะมันวิ่งลงกาวก่อนเพราะว่าเราวัดจากตรงนี้ไงเราวัดจากตัวเนี้ยมันวิ่งลงกาวมาแล้ว 0.7 นะวิธีการบวกลบนะมันวิ่งลงกาวมาเนี่ยเราได้แล้ว 0.7 บวกกับอะไรครับบวกกับเวลาที่มันช็อตเนี่ยมันวิ่งจากกราวนะครับวิ่งจากกราวเนี่ยขึ้นมาถึงตรงเนี้ยนะครับได้ 0.9 นะมันวิ่งจากกราวขึ้นมาอีกนะได้ 0.9 มันเท่ากับเท่าไหร่ครับมันคือ 1.6 โอห์มนะครับ 1.6 โอห์มนะครับเห็นไหมแสดงว่ามิเตอร์เราเนี่ยมันพยายามวิ่งหาความต่างศักย์ที่ต่ำนะครับเนี่ยได้ 1.6 นะหรือประมาณนั้นแหละเนี่ยมิเตอร์เราเนี่ยเวลาที่มันวัดเนี่ยแสดงว่ามันไม่ได้วัดทะลุมอสเฟตตัวนี้ได้เวลามันวัดเนี่ยมันจะวิ่งจากกราวเนี่ยขึ้นไปหาจุดที่ช็อตนะก็คือมันจะวิ่งจากคอยตัวเนี้ยลงกราวไปเพราะว่าคอยตัวเนี้ยมันมีค่าความต้านทานอยู่ที่ 0.7 โอห์มค่าความต้านทานคอยเนี่ยมันอยู่ที่ 0.7 โอห์มนะครับที่เราวัดตอนแรกแล้วมันก็วิ่งจากทะลุกาวเนี่ยขึ้นไปหาตัวที่ช็อตเนี่ยหาวงจรที่ช็อตเนี่ย 0.9 โอห์มเนี่ยบวกกันก็เลยได้ 1.6 โอห์ม
นะแบบนี้วงจรตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับอย่างนี้แทงไฟได้ปลอดภัยนะครับปลอดภัยไม่ต้องยกมอสเฟตไม่ต้องลอยอะไรเลยส่วนร่องรอยตรงนี้นะครับที่ดูเหมือนไหม้เนี่ยเราก็ต้องสงสัยว่าทำไมมันถึงได้รอยไหม้อะไรได้ขนาดนี้นะจริงๆเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นรอยที่ร้อนนะไม่ได้เกิดรอยไหม้นะมันจะอยู่ใกล้คอยตรงนี้เลยหรือว่า C ตัวเนี้ยอาจจะไปแล้วนะครับเนี่ยเราแทงไฟแล้วก็คำตรงนี้ก่อนนะครับมันมีจุดที่ต้องสงสัยนะครับประมาณนี้แทงไฟได้ไหม3 ทุ่มแทงได้นะครับแทงได้อยู่เพราะว่ายังไม่ดึกนะวิธีการแทงไฟเราจะแทงยังไงนะครับ วิธีการแทงไฟบัตรกีตรงนี้บัตรกีตรงฟิลนี่แหละเนี่ยบัตรกีตรงตุ่มเนี่ยบัตรกีอันนี้เป็นไฟบวกแล้วกราวตรงไหนกราวตรงนี้เนี่ยบัตรกีตรงนี้แล้วก็ต่อสายออกมาหรือจะเอาปากขั้วลบเนี่ยคีบตรงนี้ปากขั้วลบคีบตรงนี้นะแล้วก็ไฟบวกบัตรกีเข้าตรงนี้แล้วก็ปล่อยไฟ 1 โวลต์ไฟ1 โวลต์เนี่ยปล่อยเข้าไปเอาสัก1 แอมป์ก่อนแล้วก็คำหาตัวร้อนสำหรับท่านไหนที่มีกล้องอินฟราเรดนะครับก็ใช้กล้องนะก็ส่องดูได้เหมือนกันแต่ว่าใช้มือก็จะสะดุ้งนิดนึงนะครับเป็นการฝึกนะครับ ง่ายไหมพูดเหมือนง่ายทำให้ดูเลยดีกว่าใกล้จบแล้วเดี๋ยวได้ตังค์แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวไหนเขาจะร้อน การบวกลบค่าความต้านทานในวงจรเนี่ย ความต้านทานเนี่ยมันสามารถบวกลบแล้วก็คำนวณกลับไปกลับมาได้นะครับถ้าใครดูการซ่อมสวิตชิ่งเนี่ยในคอร์สหลังบ้านเนี่ยจะมีการคำนวณตัวนี้ด้วยนะไอคลิปนั้นก็มีลักษณะนี้แหละคล้ายๆกันสามารถที่จะนำไปซ่อมวงจรไหนก็ได้นะครับถ้าเราเพียงรู้หลักความต้านทานแบบเนี้ยที่ว่าต้องมาพูดตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการพิกัดว่าหรือหาข้อสมมติฐานหรือหาข้อสนับสนุนว่าการ์ดจอเนี่ยในวงจรการ์ดจอเนี่ยจุดคอยตรงนี้เขาไม่ได้ช็อตตรงนี้จึงทำให้ไฟ19เนี่ยช็อตด้วยนะแสดงว่ากราฟิกเนี่ยไม่ได้เกี่ยวที่เกี่ยวคือไฟ19ตรงๆเลยไฟ19อาจจะเป็นคาปานะครับอาจจะเป็นคาปาพวกนี้อาจจะช็อตเนี่ยพวกนี้เนี่ยพวกนี้สังเกตตัวนี้สีก็ไม่เหมือนเพื่อนนะเนี่ยสีไม่เหมือนเพื่อนแล้วก็ข้อสมมติฐานก็คือมันจะมีรอยเหมือนรอยสีลุ้งอยู่รอยสีลุ้งเนี่ยเป็นรอยเขาเรียกว่ารอยสีลุ้งนี่จะเป็นรอยเขาเรียกว่าความร้อนนะความร้อนทำไมถึงร้อนล่ะก็เวลามันช็อตเนี่ยมันก็จะดึงประจุแบตเตอรี่ลงจนกว่าแบตเตอรี่จะประจุหมดมันช็อต0 โอห์มนะมันช็อตได้ขนาดนั้นเลยนะมันร้อนแบบตอนที่มันช็อตเนี่ยมันจะร้อนแบบโอ้โหบอกเลยคอมของคุณเนี่ยจะต้องมีกลิ่นไหม้แล้วนะถ้าใครมีกลิ่นไหม้เนี่ยโอ้โหเนี่ยมีแล้วเนี่ยประจุแบตเตอรี่เนี่ยเวลามันช็อตเนี่ยโอ้โหมันดึงแบบมันร้อนแล้วช็อตขนาดนี้มันต้องมีกลิ่นไหม้แล้วครับแต่ว่าแล็ปท็อปเนี่ยเขามีเซฟตี้นะหมายถึงว่าวัสดุเขาเนี่ยไม่ได้ติดไฟไงครับเขาก็เลยไม่ได้เกิดประกายไฟถึงร้อนก็ไม่ได้เกิดเพลิงไหม้นะเป็นเซฟตี้ที่เขาพิสูจน์มาแล้วว่าต่อให้มันช็อตเนี่ยมันก็จะช็อตอยู่ในเครื่องนั่นแหละคุณก็ไปซ่อมเอานะครับประมาณนั้นเดี๋ยวเรามาบัตรกีนะครับจุดป้อนไฟแล้วก็แทงไฟหาตัวร้อนกันนะครับประมาณนั้นเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอตัวกินน้ำนะครับแล้วก็พักสักครู่นะครับเดี๋ยวผมบัตรกีนะครับบัตรกีสายไฟบวกเนี่ยเข้าตรงนี้เลยแล้วเรามาหาตัวช็อตกันเดี๋ยวผมจะค้ำดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะป้อนไฟถ้าเจอตัวเราจะป้อนไฟให้ดูว่าตัวช็อตคือตัวไหนนะครับประมาณนั้น3 ทุ่มแล้วโอ้โหได้ใจมาดึกโอ้ยอดดู100โอ้โหยอดดูเยอะนะเนี่ยไลฟ์4 ชั่วโมงยอดดู100นะครับยอดดูพร้อมกัน4นะครับ
ทบทวนนะครับเป็นการทบทวนจะได้ตังค์นะครับเดี๋ยวซ่อมงานนี้เสร็จก็ได้ตังค์แล้วเนี่ยได้นะมันเป็นเงินนะครับ ความรู้เป็นเงิน รู้สึกจะได้หลายเงินแล้วค่อยๆสะสมไปเดี๋ยวผมขอตัวพักสักครู่นะครับแป๊บนึงนะยุงก็เยอะยุงเยอะตัวเนี้ยตรงนี้จริงๆเราใช้ปากคีบได้เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะบัดกีนะจริงๆเราใช้ปากคีบได้เลยนะครับ
อันเนี้ยเราก็ป้อนไฟบวกเข้านะครับเข้าทางฟิลเลยตรงนี้แหละนะครับเพราะว่ามันเป็นไฟ19ที่มันช็อต0 โอห์มอยู่นะครับแล้วก็กราวเราบัตรกีที่ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับจากนั้นสาเหตุที่เราจะต้องบัตรกีออกมาเนี่ยสาเหตุที่เราจะต้องบัตรกีออกมาเนี่ยนั่นก็เพราะว่าเราจะต้องพลิกบอร์ดด้วยในบางครั้งนะครับมือเราเนี่ยจะได้เอาไว้คลำได้มือเราจะได้ไว้คลำบอร์ดแต่ถ้าเราใช้ตัวแทงไฟในบางสถานการณ์เนี่ยผมก็จะใช้ตัวปากครีมแทงไฟเนี่ยเข้ากับมิเตอร์เลยอันนั้นคือกรณีที่เราไม่ต้องพลิกนะเรารู้ว่าตัวเสียมันอยู่ตรงไหนแน่ๆแล้วอะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รู้เนี่ยเราจะต้องคลำเราจะต้องใช้มือทั้งสองเลยนะมือเราเนี่ยเราควรจะบัดกรีออกมาเสร็จเนี่ยเราจะมือเราจะว่างแล้วเราไม่ต้องควบคุมไม่ต้องโฟกัสเรื่องการป้อนไฟแล้วนะเราก็จะป้อนไฟ1 โวลต์เข้ามานะครับ วัดสายนะครับวัดสายนะครับวัดสายเทียบกันช็อต 1.5 โอห์มนะครับตรงนี้นะช็อต 1.5 นะครับก็จะมีค่าความต้านทานระหว่างสายขึ้นนะครับสายอาจจะไม่ดีนะครับประมาณนั้นนะครับป้อนไฟ1 โวลต์เท่านั้นก่อนนะ1 โวลต์สักกี่แอมป์นะครับ1 โวลต์3 แอมป์ก็ได้นะครับ1 โวลต์3 แอมป์แต่ถ้าใครไม่มีตัวจ่ายพลังงานนะครับแบบราคา 2,000 ที่จำกัดกระแสได้อะตัวโวลต์เตจดีไวเดอร์ที่เป็นไม่ใช่ตัวต้านทานปรับค่าได้อะไปทำวงจรแบบนี้ไอตัวปรับแรงดันอะที่ว่าเป็นตัวต้านทานปรับค่าได้ที่ใช้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ผมก็ได้ตังมาหลายงานแล้วนะผมทำการป้อนไฟเนี่ยเข้าอยู่ในคอร์สหลังบ้านเนี่ยผมก็แทงไฟให้ดูได้หลายตังหลายงานแล้วนะเนี่ยผมก็ใช้ตัวนี้ใช้งานได้จริงเลยนะครับใช้งานได้จริงเลยหาตัวร้อนหาตัวเสียได้ปกติเลยนะครับจ่ายกระแสได้1 แอมป์2 แอมป์เนี่ยก็ถือว่าหาตัวร้อนมันก็โชว์ขึ้นมาแล้วอ่ะทำตัวนี้ก็ได้นะเนี่ยโวลต์เตจดีไวเดอร์ปกติเลยไม่ใช่ตัวต้านทานปรับค่าได้นั่นแหละมันก็ใช้หลักการโวลต์เตจดีไวเดอร์นั่นแหละแต่มันแปรผันไงตัวนี้ไปทำตัวนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะแทงไฟนะครับเดี๋ยวผมจะแทงไฟแล้วแต่ว่าเดี๋ยวตอนที่แทงเนี่ยจะไม่ได้เห็นหรอกเพราะว่าผมต้องคำนะสโคปผมเนี่ยมันจะโฟกัสระยะมาโครนะครับแต่เดี๋ยวถ้าเจอตัวล้อแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายกันนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงท่านก็จะได้เห็นตรงนี้แหละ1 โวลต์2 แอมป์นะผมจ่ายแรงดันเข้ามาเรามาดูกันนะครับวัดไฟให้ดูครับวัดไฟให้ดูนะ1 โวลต์นะครับ1 โวลต์นะประมาณนี้
วิธีการซ่อมแบบนี้ก็ใช้ได้กับทุกอุปกรณ์นะครับ แต่ว่าตัวช็อตจะต้องไม่ใหญ่นะครับ ถ้าตัวใหญ่มันจะไม่ค่อยร้อนนะครับ ตัวไหนล่ะที่มันใหญ่อยู่ในวงจรเนี่ยมันก็จะต้องเป็นพวก CPU นะครับ มันอาจจะคำไม่ร้อนก็ได้นะครับป้อนไฟเข้าไปกินกระแส400มิลลิแอมป์หาเลยคำอยู่ที่แถวนี้ครับกินกระแสน้อยมาก1 โวลต์กินตอนนี้400มิลลิแอมป์นะครับ400มิลลิแอมป์มากน้อยกินน้อยไม่เจอตัวร้อนเลยไม่เจอตัวร้อนปัญหาแล้วคำเฉพาะเส้นไฟ19นะเจอแล้วเหมือนจะเจอแล้วโอ้โหที่แคบหลุดเฟรมกล่องสุดแขนแล้วที่แคบสุดเฟรมจริงๆก็ยังไม่เจอหรอกนะโอ้ทำไมตัวร้อนไม่ออกเลย ตัวร้อนหาไม่เจอเลย แต่ว่าไฟไม่ได้รั่วตรง CPU แน่นอนครับถ้าเราลองว่าเช็คก็ได้เดี๋ยวนะ ไฟ1 โวลต์เนี่ยไฟ1 โวลต์ที่ป้อนเข้ามาก็ตกลงมาแหละแต่ว่าไฟเนี่ยไม่ได้วิ่งเข้าการ์ดจอนะครับไม่ได้วิ่งเข้า CPU อะไรเลยนะครับเพราะว่ามันช็อตทางไฟสูงนะครับมันช็อตทางไฟสูงอย่างเดียวไฟสูงก็จะอยู่ตรงนี้นี่ไฟสูงนะครับเวลาเราป้อนไฟเข้ามาเนี่ย
เราก็วัดตรงไฟที่เราป้อนนี่แหละว่ามันตกเหลือกี่โวลต์เนี่ยมันตกเหลือ 0.3 นะครับก็แสดงว่ามันเกิดค่าความต้านทานดึงดูดลงไปนะครับมันเกิดการดึงกระแสลง1 โวลต์เนี่ยมันอาจจะไม่โชว์ตัวร้อนขึ้นมาได้แบบนี้ถ้าใครมีเครื่องจับความร้อนนี่น่าจะหาตัวร้อนเสร็จเร็วกว่าผมนะครับน่าจะหาตัวร้อนเสร็จเร็วกว่าแต่อันนี้มันไฟ1 โวลต์ไงไฟ1 โวลต์ นี่ก็ไม่ใช่เดี๋ยวผมเพิ่มเป็นไฟ2 โวลต์นะ2 โวลต์กิน1 แอมป์นะครับ1 แอมป์เนี่ยจริงๆมันร้อนแล้วนะไม่ได้รั่วเข้า CPU นะไม่ได้รั่วนะ CPU ไม่ได้รั่วขอจับต่อนะเจอแล้วนะครับเจอแล้วนะร้อนลึกนะครับร้อนลึกนะร้อนลึกร้อนลึกเลยถ้าเราแม่นเรื่องทฤษฎีนะครับถ้าเรากลัวเนี่ยตอนแรกเราแทง1 โวลต์ก่อนเขาจะ1 โวลต์เนี่ยมันคือภาวะการแฟกเตอร์ของไฟ1 โวลต์ก็คือแรงดันน้อยเนี่ยจะบังคับให้โหลดกินกระแสได้น้อยนะครับในสภาวะความต้านทานคงที่ถ้าเราอยากบังคับให้โหลดกินกระแสหนักขึ้นเราจะต้องอัดแรงดันเข้าไปนะครับพออัดแรงดันเข้าไปเนี่ยมันจะบังคับให้โหลดกินกระแสหนักขึ้นพอหนักขึ้นเนี่ยไอตัวโหลดเนี่ยที่มันช็อตอยู่หรือมีค่าเสียดสีเนี่ยมันก็จะร้อนขึ้นมาได้นะครับผมเจอแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูร้อนลึกร้อนลึกไม่น่ามีใครฟังอยู่ไหม3 ท่านนะขอบคุณมากเลยนะครับ3 ท่านไม่รู้ว่าค้างหรือเปล่าทำไมมันค้างอยู่หน้าจอขาวหรือว่าจริงๆผมคำหาตัวร้อนตั้งนานแล้วนะไม่รู้ว่ามันไลฟ์สดมันรีเลย์หรือเปล่าเนี่ยตอบให้ผมฟังหน่อยว่าเห็นถึงอันไหนกันแล้วเห็นถึงขั้นตอนไหนแล้วการแทงไฟยังฟังอยู่นะโอเคโอ้ยบางทีผมก็ไม่รู้ว่ามันพูดถึงไหนแล้วโอเคเราเจอแล้วเนี่ยฟังอยู่ได้ประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับโอเคคือจะอธิบายแบบนี้ก่อนนะครับ จะอธิบายแบบนี้ก่อนนะตอนที่เราหาตัววัดความต้านทานเนี่ยตรงนี้คือเส้นไฟ19เนี่ยเขาช็อต 0.9 นะครับเราเสริมความมั่นใจนะครับโดยการเช็ควงจรกราฟิกเข้าไปด้วยว่าพอดีเราวัดที่คอยกราฟิกเทียบกาวมันได้ 0.7 โอห์มนะครับเนี่ยเราวัดคอยกราฟิกเนี่ยมันได้ 0.7 เราก็สงสัยว่าที่ว่า 0.9 มันช็อตเนี่ยมันช็อตลงเส้นทางเส้น CPU ทางกราฟิกไหมทาง GPU ไหมนะครับคราวนี้เราก็วัดคอมนะครับวัดคอม MOSFET Q1 เนี่ยปรากฏว่าไอ้เจ้าค่าตกคอมของ MOSFET Q1 เนี่ยมันสูงเนี่ยมันหมายความว่ามันไม่ได้ช็อตลงทางนี้นะครับหมายถึงว่าเวลาที่เราวัดตรงเนี้ยนะมันแสดงว่าค่าความต้านทานเนี่ยมันลงตัวช็อตในวงจรเส้นไฟสูงจริงนะครับเราวัดคอมเนี่ยมันได้
มันได้ 1.6 นะเราวัดคอม MOSFET Q1 นะ MOSFET Q1 เนี่ยมันได้ 1.6 โอห์มเนี่ยแสดงว่าเวลาที่เราวัดคอมตรงนี้แสดงว่ามันลงมันลงทางความต้านทาน 0.7 โอห์มทาง GPU ลงมาทางนี้แต่มันไม่ได้ลงทาง MOSFET นะมันลงผ่านโครงสร้างภายในของ GPU มาทางนี้นี่มันลงผ่านทางนี้มาเนี่ยลงผ่านทางนี้มาได้ 0.7 นะมันไม่ใช่ลงผ่าน MOSFET Q2 นะไม่ใช่นะมันลงผ่านความต้านทานภายในของโครงสร้าง GPU นะครับที่เราวัด 0.7 โอห์มได้ที่คอยเนี่ยแสดงว่ามันเป็นค่าความต้านทานที่วิ่งมาอยู่ภายในชิปของ NVIDIA นะครับเป็นค่าความต้านทานรวมในชิปของเขาเลยที่เขาทำมาคือค่า 0.7 โอห์มนะครับทำไมมันได้ 0.7 โอห์มในนี้อาจจะมีการขนานทรานซิสเตอร์เป็นหลายร้อยล้านตัวนะเวลาที่ขนานกันหลายร้อยล้านตัวเนี่ยมันค่าความต้านทานมันก็ต่ำลงนะครับค่าความต้านทานมันก็ยิ่งต่ำลงนะครับเป็นวงจรที่ขนานกันหลายเท่ามันก็ขนานมันก็ต้านทานต่ำลงไปเยอะๆอะไรแบบนั้นนะในสิ่งที่ผมคิดไว้นะเพราะว่ามันไม่มีเหตุผลอื่นนะครับไม่มีเหตุผลอื่นเลยนะครับมันเป็นการขนานทรานซิสเตอร์ที่อยู่ในอัลเลย์เนี่ยในอัลเลย์ข้อมูลพวกนี้มันก็เลยดึงความต้านทานที่คอยเนี่ยให้ต่ำลงด้วยนะต่ำลงได้ 0.7 โอห์มนะครับแล้วก็มาบวกกับที่ว่าเวลามันวิ่งลงกราวเนี่ยมันก็วิ่งจากกราวเนี่ยนะวิ่งจากกราวเนี่ยขึ้นวงจรที่ช็อตนะยังไฟ19อีก 0.9 โอห์มนะครับ 0.9 โอห์มบวก 0.7 ก็ได้ 1.6 นะครับมันก็เทียบเท่ากับค่าตกค่อมนะครับค่าตกค่อมของ MOSFET ตัวนี้นะ MOSFET Q1 แสดงว่า MOSFET Q1 เขาไม่ได้ช็อตเพราะถ้าเขาช็อตมันจะต้องวัดค่อมนะแล้วได้1โอห์มหรือ 0.5 โอห์มนะมันจะต้องได้ต่ำกว่า 0.9 นะครับนี่ก็คือเหตุผลที่เราสนับสนุนการแทงไฟด้วยทฤษฎีนี้นะครับว่ามันไม่ได้ช็อตลงทางกราฟิกนะมันไม่ได้ช็อตลงทางนี้นะครับผมเจอตัวช็อตแล้วนะครับตัวช็อตอยู่ตรงนี้นะครับตัวช็อตจะอยู่วงจรเดี๋ยวผมขอขยับนิดนึงนะครับกล้องสุดแขนนะครับเดี๋ยวเห็นไหมโอ้ยต้องขยับขยายต้องพัฒนากันไปเดี๋ยวเอาใหม่นะเดี๋ยวผมขอขยับนิดนึงนะอันนี้ท่อดูดควันนะครับผมยังไม่ได้ปล่อยไฟเข้ามานะอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงวงจรที่จ่ายไฟเลี้ยงให้ CPU นะแต่ว่ามันไม่ได้ช็อตลง CPU นะเดี๋ยวผมขอสลับด้านนิดนึงจะได้ถนัดนะครับตัวช็อตจะอยู่แถวนี้นี่แถวนี้นะตัวช็อตจะอยู่ในกลุ่ม C แถวนี้นะครับกลุ่ม C แถวนี้ที่ผมคำอยู่เนี่ยอาจจะเป็น C ตรงนี้แหละนะอาจจะเป็น C ตรงนี้นะครับอาจจะเป็น C ตรงนี้นะ C ตรงนี้เป็น C 19นะครับเป็น C อาจจะเป็น C 19โวลต์นะครับที่เขาช็อตอาจจะเป็นโซนนี้นะตามที่ผมเห็นร่องรอยเนี่ยตามทฤษฎีหรือร่องรอยเนี่ยเดี๋ยวนะโทษทียังไม่ได้สลับจอโอ้โทษทีโอเคผมยังไม่ได้สลับจอครับโทษทีครับโอ้คือบางทีมันพูดแล้วมันลืมมองจอโอ้ผมก็นะเดี๋ยวค่อยๆปรับปรุงกันไปเดี๋ยวก็คล่องนะมันถึงต้องฝึกไงถึงต้องฝึกโอเค ย้อนนิดนึงนะที่ผมจับดูเนี่ยมันจะช็อตอยู่ย่านนี้สีแถวนี้เนี่ยเป็นสีที่ อย่าลดมาวงจรที่เราสงสัยเนี่ยก็คือว่ามันช็อตลงการ์ดจอไหมนะครับสังเกตว่าที่เราสงสัยเนี่ยไอตัวเนี้ยมันเกิดรอยเหมือนสีรุ้งขึ้นมารอยสีรุ้งเนี่ยมันคือความร้อนแต่ว่าตัวนี้เขาอาจจะร้อนเองนะครับแต่ผมคำดูแล้วเนี่ยแถวนี้ไม่ได้ร้อนเลยนะครับที่มาร้อนเนี่ยเขาจะร้อน
ตรงข้ามกันโดยสิ้นเชิงเลยนะแต่เป็นวงจรที่ใช้ไฟ19เหมือนกันนะเขาจะร้อนโซนนี้นะครับโซนนี้โซนทาง MOSFET นะครับที่ทำการสวิตช์ L นะครับเพื่อจ่ายไฟให้ CPU นะครับ CPU นะจ่ายให้ CPU ตัวใหญ่เลยนะครับในเส้นแรกเลยนะเป็นวงจรที่จ่ายไฟให้ CPU ที่มีค่า 4.5 โอห์มนะฮะแต่เขาไม่ได้ช็อตลงตรงคอยนะครับเขาช็อตที่ C filter ไฟ19นะที่อยู่หน้า MOSFET เป็น C ที่ลบความถี่นะลบความถี่หรือช่วยในการกรองสัญญาณไม่ให้สัญญาณสไปค์สูงมากนะครับก็คือแถวๆนี้นะที่มันร้อนเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ตัวโซแวนเข้าไปนะครับแล้วก็เรามาเช็คว่ามันร้อนแถวๆนี้จริงเปล่านะครับเตรียมป้อนไฟครับขึ้นหน้าจอปกติยังครับเดี๋ยวผมใส่น้ำเข้าไปนะน้ำเป็นโซแวนนะโซแวนตัวนี้จะเป็นความต้านทานสูงนะคือไม่นำไฟฟ้านะไม่นำไฟฟ้านะครับตัวนี้นะปล่อยไฟเข้ามาครับ2 โวลต์นะ3 2 1นี่ตัวนี้นะตัวนี้เนี่ยเห็นไหมเห็นการเปลี่ยนแปลงของโซแวนที่มันแห้งเร็วกว่าเพื่อนไหมเห็นไหมเห็นปฏิกิริยาไหมอันนี้คือการหาตัวช็อตแบบบ้านๆนะเห็นแล้วใช่ไหมครับตัวนี้เราเรียกว่าร้อนลึกเราคำดูเนี่ยเราแทบไม่เจอหรอกร้อนลึกคำดูเนี่ยแทบไม่เจอถ้าไม่ได้ร้อนจริงนะแต่ว่าถ้ามือเราแบบนิ่มๆหรือคือเราฝึกมันเราก็จะรู้ว่ามันร้อนโซนนี้แล้วก็จุดตรงที่ผมคำเนี่ยตั้งแต่ตอนที่ผมแทง1 โวลต์แล้วมันร้อนน้อยๆเนี่ยผมก็ว่ามันอุ่นแถวๆนี้แหละที่ผมสงสัยผมก็เลยคำเฉพาะจุดนี้ผมก็เลยเพิ่มแรงดันเข้ามาพอเพิ่มแรงดันมา2 โวลต์เนี่ยปรากฏว่าไอ้เจ้าตัวนี้แหละที่เขาช็อตนะครับเนี่ยเราก็ได้ละ1 จ็อบแล้วเห็นไหมหาตัวช็อตง่ายๆนะครับแล้วก็ใส่ตัวฟลักเข้าไปนะครับยังไงเราจะเอาเขาออกมาอยู่แล้วนะที่เราสงสัยก็คือ2ตัวนี้ใช่ไหมเราใช้โซแวนก่อนนะครับโซแวนเนี่ยมันเป็นความต้านทานสูงโซแวนเนี่ยไฟเนี่ยเดินไม่ได้นะน้ำเนี่ยยังมีความต้านทาน100,000 โอห์ม120,000-130,000 โอห์มนะไฟยังผ่านได้แต่ว่าโซแวนเนี่ยอนันต์เลยนะผมลองเอามิเตอร์วัดดูเนี่ยโอ้ตัวนี้ใช้หาตัวร้อนได้ถ้าทางจะเวิร์กนะครับผมก็เลยใช้โซแวนมาตลอดเลยในด่านแรกนะด่านแรกเนี่ยจะใช้โซแวนตลอดเลยด่านที่2ก็คือใช้ฟลักก็คือหลังจากที่มือเราคำเราเจอแล้วเราก็ใช้โซแวนหลังจากที่เราใช้โซแวนเราก็ตอกย้ำด้วยฟลักช็อตจริงไหมป้อนไฟเข้ามา2 โวลต์3 2 1นั่นแหละตัวเสียนั่นแหละไอ้เจ้าตัวนั้นเลยอยู่ดีๆละลายเองได้ยังไงครับเห็นไหมอยู่ดีๆละลายเองได้ยังไงครับเห็นไหมพอนะพอนะครับพอแค่นั้นเองเดี๋ยวเอาออกเลยเอาออกเลยแล้วก็เดี๋ยวเรามาวัดรีเช็คดูเลยนะครับเอาออกดูแล้วก็วัดรีเช็คว่าช็อตอยู่ไหมจากนั้นก็ไปประกอบแล้วก็เทสส่งงานลูกค้าได้นะครับการที่จะส่งได้หรือไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับเครื่องข้างในอีกนะ1เลยเราต้องทำความสะอาด
จอภาพแตกไหมหูกระต่ายหักไหมต้องดูแลนะครับต้องดูแลเอามันค้างอยู่หน้าแพนเหรอค้างอยู่หน้าแพนเหรอเอ้ยนี่มันไม่มีแพนแล้วนะเอาเดี๋ยวผมลบแพนออกไปแล้วถึงไหนแล้วอ่ะทำไมหน้าจอไลท์เป็นหน้าแพนอยู่เลยอ่ะเอาใหม่นะเอาโอ้ยทำไมหน้ามันค้างอ่ะรีเลย์เหรอโอ้แต่หน้าที่ผมบอร์ดคาสต์ไปนี่มันไม่ได้ค้างเลยนะเดี๋ยวไม่ค้างนะไม่ค้างใช่ปะไม่ค้างนะทันเห็นฟักอยู่ใช่ปะทันเห็นฟักละลายใช่ปะอุ้ยผมทำไมปวดหัวกับระบบเดี๋ยวผมเซฟไว้เดี๋ยวนะมันรีเลย์กี่วิเนี่ยทำไมมันดูมันค้างนานจังทันครับฟักละลายโอเคแสดงว่าไม่ค้างโอเคขอบคุณมากโอเคเดี๋ยวอีกรอบนะอีกรอบขั้นแรกเนี่ยก็ให้เราวัดแบบนี้ก่อนเราต้องรู้เส้นทางไฟว่าอันไหนคือไฟสูงอันไหนคือไฟรองมันจะมีไฟหลักไฟรองไฟหลักจากอะแดปเตอร์มาคือไฟ19เอาจริงๆนะพี่โบกองจ่องพี่ดีเอ็นเนาะที่รับฟังแล้วก็คอมเมนต์อยู่เนี่ยจริงๆในแล็ปท็อปเนี่ยมันก็คือวงจรสวิตชิ่งวงจรโปรเซสเซอร์นะในเมนบอร์ดไม่ว่าจะเป็นบอร์ดคอนโทรลจักรยานไฟฟ้า หรือรถยนต์ไฟฟ้า โทษทีหรือรถยนต์ไฟฟ้านะถ้าผมเนี่ยแม้อยากซ่อมขนาดไหนแต่เราก็ทำไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมร้านรอไม่รับนี่ไงบุคลากรที่จะซ่อมกันทั้งประเทศเลยก็คือบางท่านเป็นบ้านอยากจะรับซ่อมมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอยากจะรับซ่อมแผงเรือนไม้ก็ทำได้นี่เห็นไหมเรานำไปต่อยอดได้ทุกระบบเลยแม้กระทั่งที่ผมบอกว่าเรื่องคอมพวกนี้ไอ้วงจรไฟคอมเนี่ยมันก็เป็นวงจรจ่ายไฟในอุปกรณ์ทั่วไปเลยไม่ว่าจะเป็นบอร์ดคอนโทรลรถไฟฟ้ารถจักรยานยนต์แผงชาร์จแบตลิเธียมไอ้พวก BMS ก็ใช้ระบบนี้เลยนะพวก BMS เนี่ยถ้าเรามีพื้นที่แล้วเราเรียนรู้เรื่องแบตเตอรี่เนี่ยซ่อมระบบ BMS หรือจะทำนะหรือจะซ่อมหรือจะทำนี่แหละมันกระจายความรู้ให้ทุกคนแล้วคือแบบคือมันไปทำอะไรก็ได้นี่คือตัวอย่างเห็นไหมไอตัวที่ช็อตเนี่ยเราเรียกว่าตัวกินไฟตัวเนี้ยเห็นตัวเล็กๆแค่นี้มันกินไฟแบตเตอรี่หมดจนเหลือ0 โอห์มได้นะครับก็แบตเตอรี่ของลูกค้าเนี่ย0 โอห์มนะแรงดันหมดเลยไม่เหลือนะครับไม่เหลือเลยก็ต้องไปชาร์จใหม่แล้วถามว่ามันช็อตขอบคุณมากกดหัวใจมันช็อตเนี่ยมันกินไฟแบตเตอรี่จนเหลือ0 โวลต์ถามว่าตัวมันสะทกสะท้านอะไรไหมไม่สะทกสะท้านเพราะอะไรในบอร์ดเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแผ่น PCB ที่สามารถระบายความร้อนได้เวลาที่มันช็อตเนี่ยเชื่อไหมแถวเนี้ยจะร้อนหมดเลยแต่ว่า user เนี่ยไม่รู้เราเรียกว่าตัวกินไฟนะแม้กระทั่งใน BMS ไอ้ที่ว่าพบปัญหากันเรื่องตัดเรื่องอะไรเนี่ยไม่แน่นะอาจจะเป็นพวก C พวกเนี้ยที่ฟิลเตอร์เนี่ยเขาช็อตมันก็กินไฟแบตเตอรี่หมดได้นะแต่ว่าแบตเตอรี่มันกระแสสูงไงก็อาจจะระเบิดไปเลยนะแต่ว่ามันเป็นวงจรเดียวกันสามารถไปหาตัวได้หรือซ่อมได้ประมาณนั้นนะครับอีกทีนะปล่อยไฟ2 โวลต์เข้ามาเลยละลายซ้ำไหม3 2 1ละลายซ้ำนะครับ
เห็นไหมใสเงาเริ่มใสขึ้นเดือดเลยละเดือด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 เลยเดือดเลยนะละลายแล้วนะครับปิดนะเดี๋ยวผมเช็ดออกนะครับผมเช็ดออกเช็ดออกแล้วก็จะเกิดคำถามอีกว่าพี่สัญญาแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าเมนบอร์ดของผมอะไรช็อตหรืออะไรที่ผมซ่อมแล้วมันช็อตเราจะต้องเรียนรู้โครงสร้างพื้นฐานของอุปกรณ์ตัวนั้นว่าเขาทำงานยังไงก่อนถูกไหมเราจะรู้ได้ยังไงครับ1ก็ต้องไล่วงจร2ซ่อมบ่อยๆนะเรียนรู้วิธีรัดก็คือดูคนที่เขาทำให้ดูเรียนรู้ทฤษฎีรัดก็ดูคนที่เขาทำให้ดูเรียนรู้แบบเต็มข้อก็คือเข้าคอร์สไปเลยไปหาเรียนนะตรงไหนเปิดคอร์สเรียนนะไปเรียนรู้แบบด้วยตัวเองนะก็คืออยู่บ้านค้นคว้าไปหาซื้อของเก่ามาซ่อมเปิด Data Sheet ประกอบวาดไดอะแกรมออกมานะก็เหมือนพี่โบกล่องจองพี่โบนี่ก็เป็นสมาชิกหลังบ้าน เป็น FC พี่เขาก็เพิ่งมาเป็นสมาชิกเองไม่กี่เดือนหรอกพี่เขาก็เพิ่งรู้จักพี่เขาก็ตัดสินใจสมาชิกเข้ามาแล้วก็ปรึกษาเรื่องซ่อมสวิตชิ่งอะไรอย่างเงี้ยผมก็พอให้คำปรึกษาได้บ้างก็บอกไปนะครับแต่เดี๋ยวอีกหน่อยก็เก่งเลยนะครับอีกหน่อยเก่งเลยเนี่ยเดี๋ยวดูข้ามรุ่นเนี่ยมาซ่อมแล็ปท็อปเนี่ยผสมผสานกันไปเนี่ยมันจะทวีนะยิ่งกว่าการทวีแรงดันอีกนะจะบอกให้ เนี่ยเราได้อีก1วงจรแล้วเห็นไหม ได้อีก1วงจรได้อีก1เทคนิคนะแทงไฟเข้ามาอีกรอบปั๊บโอเคละลายนะโอเคนะครับเดี๋ยวจบไปนะครับเนี่ยในวงจรเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันช็อตตัวไหนแต่เราจะต้องรู้ว่าไฟอะไรคือไฟหลักไฟรองแล้วมันเป็นไฟอะไรบ้างแล้วเราก็ป้อนแล้วเราก็คำหานั่นแหละคำหาก่อนถ้าอุปกรณ์อินฟราเรดไม่มีก็คำหาไม่เจอก็เพิ่มแรงดันไฟเข้ามาได้นะครับเพิ่มแรงดันไฟเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้อุปกรณ์ตัวที่ช็อตร้อนขึ้นนะครับร้อนขึ้นนะถ้าเราคำถูกจุดแล้วก็ตามด้วยโซแวนตามด้วยโซแวนก็ตอกย้ำด้วยฟาร์อีกแล้วก็ไปเอาออกนะครับเดี๋ยวผมเอาออกเลยนะเอาออกแล้วเดี๋ยวรีเช็คเลยนะครับตัวนี้ถามว่าไม่มีลมร้อนเอาออกได้ไหมได้มันมีอยู่2วิธีที่จะเอาตัวนี้ออกได้ทำให้มันแตกผมยังไม่เคยลองอันนี้เป็นวิชาที่ผมไม่แนะนำนะถ้าเราเครื่องมือไม่ครบถามว่าถ้าเราอยู่ในสถานการณ์ที่เราเครื่องมือไม่ครบแล้วมันเอาออกยากเนี่ยเราเอาครีมเนี่ยเอาตัวเนี้ยหนีบออกแล้วค่อยๆแซะออกก็ได้แต่ผมไม่แนะนำไง ที่แนะนำก็คือหัวบัตรกีเอาออกง่ายๆอย่างเงี้ยหัวบัตรกีอย่างเงี้ยแตะแล้วก็ครีมแซะออกแตะนะประมาณนั้น เดี๋ยวเอาออกไปเลยครับเจอแล้วกี่ทุ่มแล้ว3 ทุ่มโอ้โหสัญญามาดึก พี่สัญญาพี่ทำไมทำคอนเทนต์ดึกจังเลยรู้ไหมวันนี้ผมเจออะไรมาบ้างอยากฟังไหมนะครับเรื่องระทึกเลยล่ะยังมีอะไรเยอะเรื่องระทึกก็คือว่าเราซ่อมงานได้แต่เป็นงานที่
งานที่ง่ายนะแต่ว่าเป็นงานที่อาศัยเขาเรียกว่าเซอร์วิสมายนะครับคือลูกค้าไม่เชื่อสิ่งที่เราทำนะไม่เชื่อสิ่งที่เราทำว่าสิ่งที่เราทำนะมันถูกต้องนะกระบวนการของเราทำถูกต้องเลยผมก็เลยบอกว่าเอางี้งั้นพี่ซื้ออุปกรณ์มาเลยเดี๋ยวผมทำให้ดูผมให้พี่นั่งดูเลยเรื่องของการเรียกว่าติดตั้งอุปกรณ์แล้วก็ย้ายข้อมูลของลูกค้านี่แหละเพราะว่าลูกค้าเขาสติ๊กลูกค้าเขาสนใจเรื่องข้อมูลเรื่องความแม่นยำของข้อมูลเรื่องงานของเขาจะต้องอยู่ครบร้อยเขาก็ไม่เชื่อเราอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าเอางี้ผมก็ให้ข้อมูลไปบอกเดี๋ยวพี่ไปซื้ออุปกรณ์มาเลยนะเดี๋ยวพี่ไปซื้อ SSD พี่ไปซื้อ SATA มาตัวอ่านมาเลยผมส่งลิงก์ให้ซื้อเลยผมบอกว่าให้จัดหาอุปกรณ์มาเองเลยลูกค้าก็ไปซื้อมาเองเลยประมาณอาทิตย์นึงเนี่ยลูกค้าก็กลับมาลูกค้าก็สู้ ลูกค้าสู้ไว้เจอลูกค้าสู้มาลูกค้าสู้ก็สู้กลับ เราก็เต็มใจบริการแล้วก็บริการให้นะวันนี้อยู่กับยุ่งกับเกี่ยวกับการติดตั้งโปรแกรมแล้วก็วนข้อมูลลูกค้ากลับแค่นั้นแต่ว่าเป็นในเรื่องของการเขาเรียกว่าเซอร์วิสมายต้องเอาอยู่ก็ได้ลูกค้าเลยอันนี้เป็นลูกค้าใหม่นะลูกค้าที่เขาไม่มีทางไปแล้วคือเขาไม่มีทางไปก็พูดกันไม่ได้หมายความว่าเขาอยู่ย่านนี้นะแล้วเขาไม่รู้จะไปหาที่ไหนเขาก็ค้นหาดูว่าเป็นร้านเราเนี้ยเขาก็ลองมาดูนะฉากกันไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเกือบทะเลาะกันที่เขาที่จะทะเลาะกันไม่ใช่อะไรหรอกแต่ว่าเราคุมสติได้เราก็เลยไม่ทะเลาะแต่เราหาทางออกให้เขาเราบอกว่าถ้าเกิดไม่เชื่อใจก็ลองไปหาที่อื่นก่อนจะพักลูกค้าก็ไม่ได้บอกว่าไม่เชื่อใจลูกค้าก็มีมาคือเขาก็เหมือนอยากจะให้เราทำเราก็บอกเอางี้พี่สามารถมานั่งดูผมทำได้เลยแล้วพี่ซื้ออุปกรณ์มาเลยประมาณนั้นวันนี้เซอร์วิสกันแบบหัวหมุนเลยวันนี้ก็จบงานได้ตังค์ด้วยเห็นไหมเอาอยู่นะงานง่ายๆนะงานง่ายๆนะแต่ว่ามีโอกาสพลาดสูงนะบางครั้งเห็นว่างานง่ายๆเนี่ยอย่าได้ประมาทเชียวนะเสียลูกค้าก็เยอะนะจะบอกให้งานง่ายๆที่จะทำให้เสียลูกค้าได้ก็เยอะแต่ถ้าเราสามารถฝ่าด่านแบบว่าคือเรายอมบ้างคือให้ลูกค้าเขามีโอกาสได้เลือกบ้างเดี๋ยวเขาไม่ไปไหนหรอกเดี๋ยวเขาก็กลับมานะประมาณนั้นวันนี้ผมเจอแบบนี้มาเดี๋ยวมาเอาออกกันมีอะไรเยอะครับที่ไม่ได้เล่าเราเจออะไรมานี่แบบสุดๆเหมือนกัน ดูนะเดี๋ยวรีเช็คด้วยนะครับเดี๋ยวรีเช็คให้เลยถึงตอนจะเอาออกแล้วนะใครดูถึงตอนนี้คอมเมนต์เลยนะว่าใช่ปัจจุบันไหมเพราะว่าผมก็ไม่ได้ดูว่าภาพมันฉายเป็นปัจจุบันหรือเปล่ากำลังจะเอาออกแล้วนะ
ที่เห็นตรงนี้เป็นสีน้ำตาลเนี่ยไม่ใช่ผมทำลายปิ้นขาดนะตัวนี้คือขา C นะครับขาตัวคาปาซิเตอร์นะครับเอาตัวนี้ออกมาด้วยเราจะได้วัดว่ามันใช้กี่ไมโครแต่จริงๆมันใช้ประมาณ10นะครับ10หรือ4ก็ได้อยากรู้แค่นั้นเองเปิดได้ก็ชี้ก็ได้นะได้หลายวิธีนะครับงัดขึ้นเลยนะงัดขึ้นค่อยงัดเรื่องความร้อนก่อนงัดโอ้โหพลังการยากไปตรงไหนครับกระเด็นนะครับกระเด็นหายไปแล้วเดี๋ยวหาตัวนี้เดี๋ยวเราวัดก่อนวัดนะเนี่ยตัวที่เราออกมาแต่ไม่รู้ว่าใช่ตัวนี้หรือเปล่านะเพราะว่ามันรู้สึกจะกระเด็นหายไปตัวนึงเดี๋ยวมันกระเด็นอยู่แถวๆนี้แหละเดี๋ยวผมหานะครับใช่ตัวนี้ไหมใช่จริงๆด้วยนะครับใช่นะใช่ตัวนี้นะเนี่ยช็อตเต็มข้อเลยนะครับช็อต100%นะช็อต100%นะเนี่ยช็อต 0.3 โอห์มนะครับหรือ 0.2 ช็อตเต็มข้อเลยเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นนี้ช็อตนะครับคราวนี้เราวัดเช็คในวงจรก่อนนะครับรู้สึกว่า C ผมมันจะทำกระเด็นหายไปตัวหนึ่งนะกระเด็นไปทางไหนแล้วทีนี้นี่เจอแล้วโอ้โหนี่ตัวที่กระเด็นนะครับอันนี้ตัวที่กระเด็นหนีโอ้ยเกือบหายนะครับอันนี้ตัวที่ช็อตนะเนี่ยตัวที่ช็อตอันนี้ตัวที่ช็อตอันนี้ตัวที่กระเด็นนะครับไปดูเล็กแต่ได้ใจนะอันนี้ตัวที่กระเด็นไม่ช็อตอันนี้ตัวที่ช็อตนะครับตัวที่ช็อตนะตัวที่ช็อตจริงไหมช็อตจริงตัวที่เราออกมานะครับตัวที่เราออกมาอีกตัวใกล้ๆไม่ช็อตเนาะมันไม่น่าจะช็อต2ตัวนะครับไม่ช็อตนะความจุเท่าไหร่เราจะได้รู้นะครับอันนี้คือ C filter ที่อยู่หน้าวาล์วไฟนะครับความจุเขาจะประมาณนี้จำเอาไว้เลยนะ10 ไมโครนะครับกระเด็นอีกแล้วกระเด็นไปแล้วโอ้ชีวิต10 ไมโครนะครับ10 ไมโครเราก็ไปหา40 ไมโครที่ทนแรงดัน30 โวลต์ได้นะครับมาใส่2ตัวก็จบประมาณนี้คราวนี้เดี๋ยวเรารีเช็คในระบบนะครับรีเช็คโอเคตรงเนี้ยมันดูเหมือนยุ่งเหยิงนะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีส่วนใดที่ช็อตกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เทียบกับว่าเราออกสำเร็จ
ถ้าไม่มี C เทียบเราควรเลือกค่า C เท่าไหร่จากอะไรมาแทนถ้าไม่มี C เทียบซากบอร์ดในซากบอร์ดแล็ปท็อปตำแหน่งไหนก็ได้ที่เป็นตำแหน่ง C19 แล้วเลือกตัวขนาดประมาณเขาเนี่ยแหละเลือกตัวขนาดประมาณเขาเนี่ยแหละเอามาใส่แล้วเราแกะออกมายังไงเราก็ต้องแกะออกมาอยู่แล้วใช่ไหมเวลาสมมุติว่าเราไปเอาในซากบอร์ดมายังไงก็ต้องวัดแล้วรู้เลยว่าเขาใช้ค่าเท่าไหร่ส่วนมากก็จะตั้งแต่4ไมโคร10ไมโครค่า C เนี่ยคลาสสิกก็คือ 4.7 นะ 4.7 ที่ใช้กันเยอะ 4.7 10 20 40นะจะไม่มี30นะค่า C นี่แปลกผมก็ไปดูในเน็ตเวลาเขาขายเนี่ยเขาจะขายแบบ1ไมโคร 4.7 10 20 47ไมโครมันจะมีประมาณนี้มันจะใช้ค่าประมาณนี้หมดนะครับให้ไปดูตำแหน่งวงจรบอร์ดรีไซเคิลก็ได้ข้างหลังเราหรือว่าที่เราสะสมไว้สายช่างสะสมเลยบอร์ดแล็ปท็อปเนี่ยมีค่ามากบอกเลยเนี่ยแม้แต่มอสเฟตเนี่ยตัวเนี้ยนำกระแสสูงนะเนี่ยถ้าเราไปใช้ซ่อมพวก BMS ก็ใช้สเปคพวกนี้หมดเลยนะนี่นำกระแสได้เป็น20-30 แอมป์นะครับเนี่ยตัวเนี้ย ไม่ธรรมดานะตัวหนึ่งก็เป็นตังค์นะตัวหนึ่งถ้าเอาไปซื้อเนี่ยตัวละ5 บาทตัวละ3 บาทนะเป็นตังค์หมดเลยครับแต่ซากบอร์ดมีเยอะแต่ว่าที่ซ่อมเนี่ยส่วนมากมอสเฟตยังไม่ค่อยเสียก็เลยยังไม่ได้ยกกรณีศึกษาขึ้นมานะส่วนมากก็เจอแค่4ช็อตครับ4ช็อตเนี่ยก็ได้ตังค์แล้วแต่ว่ามันเป็นงานที่อาศัยความ professional ความ perfectionist เป็นงานละเอียดงานแกะเครื่องต้องฝึก user ไม่เป็นหรอกไม่ต้องห่วงแหละไอ้ที่เราทำความรู้กันเนี่ยที่เราทำความรู้แล้วเราแชร์กันเนี่ย user เขาไม่ดูหรอกมีแต่พวกเรานี่แหละที่ดูพวกสายช่างสายเลิฟเนี่ยเลิฟช่างเนี่ยช่างคอมช่างอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยที่ดูบอกเลยว่าเราทำไปไม่ต้องกลัวว่าสัญญาหมอคอมเอาความรู้พวกนี้มาเผยแพร่เดี๋ยวอีกอนาคตอีกหน่อยลูกค้าซ่อมคอมจะโดนแย่งไปหรือเปล่าไม่เคยคิดเลยมันเยอะขึ้นแล้วอะไรแล้วมันมีหลายจังหวัดแล้วคนใช้คอมมันมีทั่วประเทศไทยใช้คอมเป็น10 ล้านเครื่องละมั้งเฉลี่ยสมมติว่าประชากรมี70 ล้านคนนะครับใช้คอมเนี่ยประมาณ20 ล้านเครื่องและ20 ล้านเครื่องเนี่ยอายุเฉลี่ยเนี่ย5 ปีเนี่ยถึงช่างแล้วช่างจะซ่อมได้ปีแล้วกี่เครื่องผมถามหน่อยช่างจะซ่อมได้ปีแล้วกี่เครื่องผมถึงบอกว่าเราซ่อมเท่าไหร่เรากินเท่าไหร่ก็ไม่หมดหรอกสายช่างเนี่ยถ้าซ่อมคอมเนี่ยซ่อมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยความรู้เป็นอนานเลยนะครับผมถึงพยายามเชียร์ให้ทุกคนแบบเรียนรู้แล้วเอาไปสร้างงานสร้างอาชีพเลยเนี่ยจริงมันซ่อมไม่หมดหรอกอย่าไปห่วงวิชายิ่งให้ก็ยิ่งได้เหมือนมีใครพูดไว้ไม่รู้เมื่อหลายปีที่แล้วความรู้เมื่ออยู่กับเราตายไปมันก็ตายไปกับเราแต่เราให้ไปมันก็เหมือนกับแบ่งปันไปไม่รู้ว่าใครเคยพูดไว้นะเมื่อหลายปีที่แล้วจำได้ไหมใครเคยพูดไว้น่าจะจำได้มั้ง มีคนพูดนะคำนี้มันจึ้งใจดำมากจึ้งใจดำผมเนี่ยผมบอกว่าไม่ได้แล้วโดนพูดแบบนี้มันต้องจัดสักดอก ต้องจัดสักดอกเนี่ยจัดให้เลยหลายดอก จัดสักดอกมีคนพูดแบบนี้ต้องโดนสักดอก ความรู้มันอยู่กับเรามันก็ตายไปแต่ถ้าเราแบ่งปันมันก็เหมือนลูกหลานก็ได้ดูประมาณนั้นเท่านั้นเองนะครับมีคนเคยพูดไว้นะสมัยหลายปีแล้วผมจำไม่ได้แล้วน่าจะประมาณสัก6-7 ปีแล้วมั้งนะครับผมก็จำไม่ได้แล้วตอนนั้นผมทำแต่งานซ่อมคอมอะไรผมก็ทำไปเรื่อยของผมไม่ได้สนใจฟ้าสนใจดินหรอกทำงานอย่างเดียวแต่หลังๆมาจะเริ่มสนใจแล้วเพราะว่าเหมือนอะไรเหมือนโลกต้องการความช่วยเหลือ โลกต้องการความช่วยเหลือนะผมจะมาช่วยนะวัดเทียบกาวรีเช็คเลยครับวัดจุดตรงไหนล่ะเราก็วัดจุดเดิมนั่นแหละนะวัดจุดเดิมที่มันมีปัญหาเนี่ย
ไอจุดเดิมตรงฟิลนี่แหละเนี่ยตรงฟิลเราเนี่ยวัดเทียบกราวเลยเนี่ยต่อกราวตรงไหนก็ได้เนี่ยต่อตรงนี้ก็ได้เนี่ยต่อตรงนี้เนี่ยต่อกราวตรงนี้ก็ได้หรือตรงนี้ก็ได้เนี่ยวัดนะยังช็อตอยู่ไหมครับนะจับกาวนะจับกาวดีๆนะเนี่ย3 2 1ไม่ช็อตแล้วนะจ๊ะ 10K เป็นค่าความต้านทานโดยรวมของลายไฟ19นะไม่ช็อตแล้วนะครับเนี่ยแบบนี้ก็วิธีการคือนะเราจะเก็บงานยังไงวิธีการคือเราก็มาทำตรงนี้ก่อนนะทำตรงนี้แต่วันนี้ดึกแล้วแหละนะดึกแล้วก็คงไม่ได้เห็นการประกอบหรอกมัน4 ทุ่มแล้วเดี๋ยวผมกลับบ้านแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาต่อนะมาต่อในเรื่องของตัวนี้เดี๋ยววันนี้ผมก็ได้คอนเทนต์แล้วเอาเพื่อนๆเอาไปดูกันแล้วกันนี้แนวทางนะครับเราก็เจอตัวเสียแล้วก็ออกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นช็อตเล็กๆนะช็อตเล็กๆอัพขึ้นให้บอกเนี่ยเรียบร้อยแล้วอะไรแบบนั้นนะไอคลิปแบบสุดซอยคลิปสุดซอยเนี่ยโอ้โหมันหลายชั่วโมงนะหลายชั่วโมงกว่าจะเนี่ยเอาแค่ทำตรงเนี้ยเนี่ยเอาแค่ทำตรงนี้นะแล้วก็ไปประกอบเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายนะไม่ได้ง่ายนะบอกเลยว่าประณีตผมจะต้องไปซ่อมหิงจออีกหิงจอหักเราก็มาเคลียร์ตรงนี้ครับเคลียร์ตรงนี้นะ10 ไมโคร10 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 ไมโครเขาทำมาให้เราใส่3ใส่ได้ไหมไม่ผิดนะใส่ได้ใส่เพิ่มได้10 จบแล้วนะครับจากนั้นเราก็วัดรีเช็คอีกทีเขาช็อตไหมมีอะไรไหมแล้วก็ดูในเรื่องของเศษตะกั่วแบบนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เศษตะกั่วนะไม่ใช่นะอันนี้เป็นรอยฟักนะไม่เป็นไรในพวกนี้หมายถึงว่าเราก็เอาแปรงปัดดูเศษตะกั่วอะไรให้ดี2 แว่น2 พระดูดีๆไหนตะกั่วตอนที่เราบัดกีแล้วมันกระเด็นเนี่ยบางทีมันไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยแล้วก็หาดูนะครับหาดูแล้วก็เก็บรายละเอียดของงานนะครับนะแบบนี้10K นะลายไฟ19ไม่ช็อตแล้วจะพยายามไลฟ์ทุกอาทิตย์นะช่วงวันอาทิตย์ช่วงเย็นนะครับวันอาทิตย์ช่วงเย็นจะพยายามไลฟ์ให้ทุกอาทิตย์แต่ในระหว่างอาทิตย์อาจจะมีคลิปแทรกอะไรบ้างนะครับอาจจะมีนะครับแต่ว่าวันอาทิตย์เนี่ยจะมาพยายามให้แล้วต่อไปนี้จะพยายามไลฟ์ช่วงเย็นนะหลังกินข้าวนะอาจจะเป็นเอางานมาลองทำแบบนี้แหละนะครับแล้วก็ลองมาวัดความต้านทานคำนวณโน่นนี่นั่นนะครับเสริมความรู้กันภาพเนี่ยอาจจะดูใหญ่บ้างนะครับภาพเนี่ยใหญ่นะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆปรับปรุงไปนะครับเพราะว่ากล้องเว็บแคมเนี่ยมันชัดเฉพาะระยะแบบนี้มันชัดแต่พอเอามาส่องวงจรเนี่ยมันมองไม่เห็นเลยกล้องเว็บแคมมันสู้กล้องแบบกล้องมือถือที่ผมถ่ายแบบเนี้ยแล้วก็เอามาตัดอันนั้นอาจจะชัดแต่ว่ากล้องมือถือมันเอามาไลฟ์สดแบบนี้ไม่ได้ครับมันเอามาไลฟ์แผงวงจรเข้าไปแล้วก็ใส่เฟรมแบบนี้ไม่ได้เขาจะผิดเงื่อนไขเขาไม่มีฟังก์ชันเป็นเขาไม่มีฟังก์ชันซิงกล้องเป็นแบบไลฟ์แต่กล้องเว็บแคมที่ใช้เนี่ยมันส่องคนชัดนะแต่มันส่องแผงวงจรไม่เห็นเลยครับเขาจะโฟกัสได้ไกลแต่เขาไม่ได้โฟกัสใกล้เราเรียกว่ามันไม่ใช่เลนส์มาโครเนี่ยอันนี้คือเลนส์มาโครเลนส์มาโครอย่างมือถือ Samsung ก็จะมีเลนส์มาโครของ Samsung A12 เนี่ยมันจะสามารถส่องแผงวงจรได้มันพอได้เห็นแต่ว่าอันนี้จะมีอุปสรรคนะมีอุปสรรคแต่ว่าก็ยังพอได้อยู่เราก็ไปสวิตช์การวาดบ้างการโชว์รูปเต็มบ้างเนี่ยก็เป็นสื่อผสมเป็นสื่อผสมนะอันนี้ไม่ได้ช็อตแล้วครับระหว่างไฟสูงนะครับกับกราวเนี่ยเขาไม่ได้ช็อตกันแล้วไฟจุดตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้ช็อตกราวแล้วทำไมเขาช็อตกราวล่ะนั่นก็เป็นเพราะว่าเจ้า C ที่กรองเนี่ยที่กรองไฟ19ที่อยู่หน้ามอสเฟตตัวเนี้ยเขาช็อตไงตรงเนี้ยที่เราได้แทงไฟไปเขาช็อตพอเราเอาออกเนี่ยก็เทียบกับว่าเราปลดโหลดนะเราออกมันก็ไม่ช็อตนะเราก็ปลดโหลดนะพอเราเอาออกเนี่ยไอ้จุดไฟที่เราสงสัยมาตั้งแต่แรกเนี่ยเราวัดเทียบกราวดูเนี่ยค่าความต้านทานก็เป็นอนันต์แล้วแต่ความหมายของคำว่าอนันต์เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่า10 เมกสุดซอยนะ10K เนี่ยก็ถือว่าเป็นอนันต์ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ณแรงดันไฟ19โวลต์ความต้านทานโดยรวม10K กระแสที่ใช้ไปทั้งหมดณภาวะสแตนบายเนี่ยก็ 10K นะก็19โวลต์หาร 10K ก็ระดับมิลลิแอมไฟก็ถูกใช้ไปในระดับมิลลิแอมเป็นการดิสชาร์จไปครับตัวนี้กว่าจะทำกล้องถ่ายทอด FC ยุ่งยากพอสมควรอ๋อครับท่านอาจารย์ชั้นกาชร นอนดึกเหมือนกันนะยากครับล่าสุดนะไปดูคลิปของท่านอาจารย์ท่านกาชรนะท่านก็หาตัวเสียในทีคอนนะกล้องท่านก็ชัดนะท่านพยายามพัฒนาคอนเทนต์ตลอดนะ FC ไปติดตามรับชมได้เลยนะให้ท่านถึง1,000 ซับ 2,000 ซับ 3,000 ซับนะครับเพื่อจะได้มีรายได้แล้วก็ท่านจะได้มีกำลังใจในการพัฒนาคอนเทนต์ต่อไปท่านทำคอนเทนต์ดีนะวิธีการทำคอนเทนต์ของท่านก็ตามช่องท่านเลยนะผมฟังทุกคลิปนะหลังๆมาผมก็ฟังหมดฟังทุกช่องนะในผมติดตามไว้หลายท่านเวลาที่เขาทำคอนเทนต์มาผมจะฟังหมดเลยเพื่ออะไรผมจะไม่เกิดดินพ่อหางหมูเวลาผมฟังเนี่ยบางทีผมก็ไม่ได้ดูหรอกผมก็ฟังเป็นพอดแคสต์ผมก็เปิดคอมไว้ข้างๆนี่แหละแล้วผมก็นั่งซ่อมไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยผมก็นั่งซ่อมแบบเนี้ยนั่งหาตัวเสียไปแล้วผมก็นั่งฟังเข้าไปนั่งฟังเป็นพอดแคสต์เหมือนกับว่าในเวลาที่เราหาเนี่ยเราอย่าหูว่างนะเราฟังเพื่อนเขาพูดอะไรวะเขาซ่อมอะไรวะฟังเขาหน่อยเผื่อมีอะไรใหม่ๆมีอะไรมาเป็นประโยชน์ต่อเราเนี่ยวิธีการทำงานของผมจะประมาณนี้ห้องซ่อมของผมเนี่ยผมจะมีคอมด้านซ้ายมือนะมีคอมด้านซ้ายอันนี้เป็นจอสโคปอยู่ทางนี้อันนี้เป็นสโคปแล้วก็ท่อดูดตะกั่วก็จะอยู่ตรงนี้เนี่ยท่อดูดตะกั่วก็จะอยู่ระนาบเดียวกันนะครับก็คือเหมือนพยายามให้มันอยู่ช่องนี้เลยเวลาเราซ่อมพยายามหาคอมหาสื่อเนี่ยไว้ดูตรงนี้นะมีอินเทอร์เน็ตนะมันจะพัฒนาตัวเองได้เร็วนะเอาไว้เปิด Data Sheet ไว้เปิดไดอะแกรมนะไว้ดูพอดแคสต์ฟังพอดแคสต์สมมุติว่าเราเชี่ยวชาญเรื่องวงจรแล้วเนี่ยแล้วก็ฟังพอดแคสต์เรื่องอะไรบ้างที่เป็นประโยชน์ข่าวบ้านการเมืองการเงินการธนาคารเนี่ยการลงทุนก็ฟังไปครับมันมีประโยชน์หมดเลยในเรื่องของพวกนี้นะครับ โอเคนะโอเคแบบนี้ไม่ช็อตแล้วนะเรื่องแทงไฟก็ได้เหตุการณ์สดๆไปแล้วเรื่องทดสอบไม่ต้องพูดถึงเลยตัวนี้ไปเปิดยังไงก็ติดแน่นอน ไม่เหลือนะส่วนแบตเตอรี่0โวลต์แบตเตอรี่ Lenovo ตัวนี้เป็น Lenovo Legion Y520 นะเขาลงเหลือ0โวลต์เขาจะขึ้นได้ถึงแบตเตอรี่ไหมอันนั้นก็ต้องมาลุ้นกันนะครับขั้นแรกเนี่ยแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กเหลือ0โวลต์เนี่ยอย่าเพิ่งกระตุ้นอย่าเพิ่งกระตุ้นให้ชาร์จด้วยระบบของเขานั่นแหละก่อนทิ้งไว้สัก5ชั่วโมงก็ได้ทิ้งไว้ก่อนแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นไงไปซ่อมงานอย่างอื่นดูว่าเขาจะขึ้นมาไหมถ้าเขาไม่ขึ้นมาก็ค่อยแทงไฟกระตุ้นแบตแทงเนี่ยจำกัดกระแสอยู่ที่100มิลลิแอมก็พอที่แรงดันแบตเตอรี่เราเรียกว่าแรงดันพื้นฐานเราเรียกว่า normal voltage ถ้าเป็นแผงโซลาร์เซลล์ก็อะไรนะที่ศัพท์ที่เพื่อนๆช่างเรียกกันVOC แรงดันที่แบบว่าแรงดันลอยๆของแบต15โวลต์สมมติถ้าเราเห็นป้ายแรงดันเรตติ้ง15โวลต์แล้วก็ปล่อยแรงดัน15โวลต์เข้าไปแต่ต้องจำกัดกระแสนะสัก100มิลลิแอมกระตุ้นเขาก่อนให้เขามีแรงดันขึ้นมาแล้วค่อยเอามาชาร์จถ้าเขาชาร์จได้เขาสื่อสารกันได้เนี่ยเขาจะชาร์จได้เองแต่ถ้าทำแบบนั้นแล้วไม่ได้ก็ต้องขั้นสูงไปอีกเขาจะมีในเรื่องของพวกแบตเตอรี่ Analyzer ไปหามาใช้กันได้นะก็ราคาสูงนะราคาสูงนะครับราคาสูงกระตุ้นแบตเนี่ยใช้ได้นะผมก็ได้หลายจ็อบแล้วนะจากการกระตุ้นแบตนะครับไม่ได้เกิดผลเสียใดๆกับระบบแต่เราจะต้องกระตุ้นแบบจำกัดกระแสนะครับเพราะฉะนั้น power supply แบบขั้นเทพเนี่ยราคาไม่แพงหรอกราคา 2,000 กว่าบาทที่จำกัดกระแสได้ต้องมีนะครับเราทำเองไม่ได้ก็ซื้อนะครับ ซื้อไม่ได้ก็พัฒนานะครับประมาณนั้นโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะ FC นะครับสมาชิกหลังบ้านทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับให้งานเต็มมือนะครับแก้ปัญหางานได้เยอะๆนะครับไม่มีแก้ปัญหางานได้ 100% หรอกผมเชื่อนะครับแต่ต้องบอกว่าแก้ปัญหางานได้เยอะๆนะครับ 100% ไม่มีหรอกขนาดสวิตชิ่งยังไม่มี
efficiency 100%เลยนะ power supply efficiency อย่างมากก็ 90% นะครับไม่มีอะไร 100% เลยในโลกของไฟฟ้าเพราะฉะนั้นการซ่อมอะไรย่อมมีความผิดพลาดเสมอนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ